예, 오늘 저녁 여러분들과 함께하는 마지막 시간이 되겠습니다. ครับนี่ก็จะเป็นชั่วโมงสุดท้ายของเวลากลางคืนร่วมกับพวกคุณนะครับ 참 처음 이렇게 제가 태국에 이번에 방문을 했는데요. ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมมีโอกาสได้มาที่ประเทศไทย 정말 여러분들과 이렇게 하나님 말씀을 나누는 동안 우리 마음이 많이 가까워졌는 것 같습니다. ช่วงเวลาที่ได้แบ่งปันพระคำของพระเจ้าร่วมกันก็รู้สึกว่าจิตใจเราใกล้ชิดกันมากขึ้นครับ 제가 이제 여러분들도 또 아르헨티나에 방문해 주시기 바랍니다. ก็หวังว่าทุกท่านเองจะมีโอกาสได้มาแวะเยี่ยมที่อาร์เจนตินาเช่นกันนะครับ 그리고 또 여기 링컨 학생들은 또 이렇게 잘 자라서 아르헨티나로 단기 선교사로 오시기 바랍니다. สำหรับนักเรียนลิงคอล์นก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เติบโตขึ้นเป็นอย่างดี แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยมาเป็นอาสาสมัครที่อาร์เจนตินาบ้างด้วยนะครับ 예, 감사합니다. ครับขอบคุณนะครับ 오늘 요한복음 8장 วันนี้เราจะดูในพระคำยอห์นบทที่8ครับ 1절부터 11절 말씀까지 같이 보시도록 ตั้งแต่ 하겠습니다. ข้อที่1จนถึงข้อที่11นะครับแต่พระเยซูเสด็จไปยังภูเขามะกอกเทศในตอนเช้าตรู่พระองค์เสด็จเข้าในบริเวณพระวิหารอีกคนทั้งหลายพากันมาหาพระองค์พระองค์ก็ประทับนั่งและเริ่มสั่งสอนเขาพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีได้พาผู้หญิงคนหนึ่งมาหญิงผู้นี้ถูกจับฐานล่วงประเวณีและเขาให้หญิงผู้นี้ยืนอยู่หน้าฝูงชนเขาทูลพระองค์ว่าพระอาจารย์เจ้าข้าหญิงคนนี้ถูกจับเมื่อกำลังล่วงประเวณีอยู่ในธรรมบัญญัตินั้นโมเสสสั่งให้เราเอาหินขว้างคนเช่นนี้ตายส่วนท่านจะว่าอย่างไรในเรื่องนี้เขาพูดอย่างนี้เพื่อทดลองพระองค์หวังจะหาเหตุฟ้องพระองค์แต่พระเยซูทรงน้อมพระกายลงเอานิ้วพระหัตถ์เขียนที่ดินและเมื่อพวกเขายังทูลถามอยู่เรื่อยๆพระองค์ก็ทรงลุกขึ้นตรัสตอบเขาว่าผู้ใดในพวกท่านที่ไม่มีผิดก็ให้ผู้นั้นเอาหินขว้างเขาก่อนแล้วพระองค์ก็ทรงน้อมพระกายลงเอานิ้วพระหัตถ์เขียนที่ดินอีกแต่เมื่อเขาทั้งหลายได้ยินดังนั้นเขาทั้งหลายจึงออกไปทีละคนทีละคนเริ่มจากคนเฒ่าคนแก่เหลือแต่พระเยซูตามลำพังกับหญิงคนนั้นที่อยู่ต่อพระพักตร์พระองค์พระเยซูทรงเงยพระพักตร์ขึ้นตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยพวกเขาไปไหนหมดไม่มีใครเอาโทษเจ้าหรือนางนั้นทูลว่าพระองค์เจ้าข้าไม่มีผู้ใดเลยและพระเยซูตรัสว่าเราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกันจงไปเถิดและอย่าทำผิดอีก 예, 감사합니다. ครับขอบคุณครับ 저는 요한복음 8장에 있는 말씀을 이렇게 읽고 또 전할 때마다 느끼는 게 있었습니다. ทุกครั้งที่ผมอ่านพระคำยอห์นบทที่8และพูดถึงพระคำนี้มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมได้รู้สึกครับ 특히 그 11절에 있는 말씀은 참 저에게 많은 생각을 하게 했습니다. โดยเฉพาะข้อที่11เนี่ยทำให้ผมได้คิดอะไรเยอะมาก 이 11절에 뭐라고 되어져 있느냐면 ในข้อที่11นี้มีเขียนไว้บอกว่า 대답하여 주여 없나이다 예수께서 가라사대 나도 너를 정죄하지 아니하노니 가서 다시는 죄를 범치 말라 하시니라. นางนั้นทูลว่าพระองค์เจ้าข้าไม่มีผู้ใดเลยและพระเยซูตรัสว่าเราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกันจงไปเถิดและอย่าทำผิดอีก 저는 나도 너를 정죄하지 아니하노니라는 말씀은 참 좋았는데 ผมเนี่ยจะชอบข้อพระคำข้อนี้มากที่บอกว่าเราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกัน 가서 다시는 죄를 범치 말라 하시니라. 이 말씀은 제 마음에 좀 의문이 많았습니다. แต่ว่าคำว่าจงไปเถิดและอย่าทำผิดอีกเนี่ยผมเคยมีคำถามเยอะแยะมากมายกับคำนี้ 예수님이 이 말씀을 좀 안 하셨으면 좋았을 텐데. ถ้าพระเยซูไม่พูดประโยคท้ายนี้ต่อข้างหลังก็คงจะดี 나도 너를 정죄하지 아니하노니 이 말씀은 참 좋은데. คือพระคำที่บอกว่าเราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกันอันนี้ดีมากเลย 왜 가서 다시는 죄를 범치 말라고 하셨을까? แต่ทำไมจึงพูดต่อมาว่าจงไปเถิดและอย่าทำผิดอีก 그러다 또 죄를 지면 그러면 어떻게 되는 거야? แล้วถ้าหากว่าเขาไปทำบาปล่ะเราจะเกิดอะไรขึ้น 정말 이 여자가 돌아와서 죄를 짓지 않았을까? แล้วผู้หญิงคนนี้เขากลับไปแล้วเขาจะไม่ทำผิดบาปอีกเลยเหรอ 제가 이 말씀을 이렇게 전하면 ทุกครั้งที่ผมสอนพระคำเรื่องนี้ 이제 일반 교회를 오랫동안 다닌 그런 사람들이나 또 목회자들은 무슨 이야기를 하느냐면 ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกจากคริสตจักรอื่นหรือศิษยาภิบาลที่อื่นเนี่ยเขาก็จะบอกว่า 거기 보세요. 예수님도 가서 다시는 죄를 범치 말라고 하지 않았어요? อาจารย์ดูสิครับในนี้พระเยซูก็บอกว่าไปเถิดและอย่าทำผิดอีกไม่ใช่หรอครับ 정말
예수님께서 어떻게 우리의 죄를 사했는지 복음 전하는 건 너무 이렇게 좋았는데 คือตอนที่เราเผยแพร่ข่าวประเสริฐว่าพระเยซูไถ่บาปของเรายังไงมันดีมากเลยครับ 그 뒤에 가서 다시는 죄를 범치 말라는 그 이제 말씀을 보면서 แต่เมื่อเขาได้อ่านพระคำในอันนี้ที่บอกว่าจงไปเถิดและอย่าทำผิดอีก 많은 사람들이 다시 행위로 그 마음이 돌아가는 거예요. คนมากมายเนี่ยใจของเขาก็จะเริ่มหันไปสู่การประพฤติอีกครั้งหนึ่ง 그래서 제 마음에 참 의문이 많았어요. ทำให้ในใจผมเองก็เกิดคำถามด้วย 왜 예수님 이 말씀하셨지? พระเยซูทำไมต้องพูดต่อท้ายแบบนี้ไว้ด้วยนะ 나도 너를 정죄하지 아니하노니 그 말씀만 했으면 참 좋았을 텐데. ทำไมพระเยซูไม่พูดแค่ว่าเราก็ไม่เอาโทษจำเหมือนกันแล้วก็จบ 이렇게 예수님 우리 죄를 씻었습니다. พระเยซูได้ลบล้างบาปแบบนี้ไงครับ 그래서 우리가 죄가 없습니다. เพราะฉะนั้นพวกเราจึงไม่มีความบาปอย่างนี้ครับ 우리가 정결할 수 있습니다. พวกเราจึงสามารถไปสวรรค์ได้ครับ 이렇게 끝나면 참 좋을 텐데. ถ้ามันจบแบบนี้มันก็คงจะดีมากครับ 가서 다시는 죄를 범치 말라라고 예수님 แต่ 말씀하셨어요. พระเยซูกลับต่อท้ายว่าจงไปเถิดและอย่าทำผิดอีก 왜 이렇게 말씀하시죠? ทำไมนะถึงพระองค์ถึงได้บอกอย่างนี้ 사람들은 여전히 죄를 범치 않기 위해서 애쓰고 노력하고 율법을 지키려고 애쓰고 노력하는 그런 행위에 이렇게 빠진다는 것입니다. คนมากมายก็จะไปจมอยู่กับการประพฤติว่าเราจะไม่ทำบาปแล้วก็ต้องทำดี แล้วก็อยู่กับการประพฤติอยู่อย่างนั้น 여러분 세상에는 종교가 있고 또 그러니까- 신앙이 있습니다. ทุกท่านครับในโลกเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าศาสนาครับ 제가 이 태국에 와서 보니까 많은 이렇게 불상들이 있는 것을 봤습니다. ผมมาที่ไทยเนี่ยผมก็ได้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีรูปเคารพอยู่เยอะแยะมากมายเลย 불상이 많이 있죠. มีพระพุทธรูปอยู่เยอะแยะเลยใช่ไหมครับ 예, 불상을 많이 보니까 เพราะผมเห็นพระพุทธรูปเยอะขนาดนี้ 과일을 봐도 꼭 그 부처에 있는 머리 같이 생겼어요. ผมเห็นอะไรก็เห็นเป็นพระพุทธรูปไปเยอะเต็มไปหมดไม่ว่าเป็นผลไม้ก็รู้สึกเหมือนอันนี้มันเหมือนหัวพระพุทธรูปเลย 이 과일도 왜 부처를 닮았지? เฮ้ยขนาดผลไม้ที่ประเทศไทยยังรูปร่างหน้าตาเหมือนพระพุทธเจ้าอีกเหรอเนี่ย 여러분 그 과일 이름이 뭔지 아세요? ไม่รู้เขาชื่ออะไรครับผลไม้ลูกนั้น 그 아침에 본 과일. 노인나. น้อยหน่าใช่ไหมครับ 예수 머리 부처 머리하고 똑같이 ผมคิดในใจ 닮았어요. ทำไมมันเหมือนทรงผมหัวเหมือนกันเลยเนี่ย 제가 이렇게 오늘 아침에 그거 부처 머리하고 똑같이 닮았다고 하니까 คือตอนเช้าวันนี้ผมเห็นผลไม้อันนี้ครั้งแรกแล้วผมก็บอกโอ้ยเหมือนหัวพระพุทธเจ้าเลย 분명히 사모님이 저 주시려고 이렇게 내놨던 것 같은데 아직까지 안 주시고 계셔요. ผมก็สงสัยมากครับสโมนิมก็เหมือนจะทำไว้ให้ผมเอามากินเอาให้ผมกินแต่ว่ายังไม่ได้กินเลยครับจนถึงตอนนี้ 여기에 보면 많은 불상들이 있고 절이 있고 ผมมาที่นี่ก็จะเห็นพระพุทธรูปเยอะแยะมีวัดเยอะมากนะครับ 그러면 예수님을 믿는 것은 종교일까요? ถ้าอย่าง 신앙일까요? นั้นการเชื่อพระเยซูล่ะครับมันคือศาสนาหรือมันคือชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 먼저 종교와 신앙에 대해서 잠깐 좀 구분을 อ 해보겠습니다. ย่างแรกเราต้องแยกแยะระหว่างศาสนากับชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณก่อนครับ 종교는 무엇이냐면 สิ่งที่เรียกว่าศาสนาคืออะไร 사람이 하나님을 위해서 일하는 것이 종교입니다. ศาสนาก็คือการที่มนุษย์ทำอะไรบางอย่าง 예, ต่อพระเจ้า 사람이 하나님을 위해서 어떤 신을 위해서 일하는 것이 종교입니다. คือมนุษย์ทำอะไรบางอย่างเพื่อเทพเจ้าก็ได้พระเจ้าก็ได้หรือเพื่ออะไรบางอย่างแบบนั้น 그래서 모든 종교는 다 사람이 그 신을 위해서 무엇인가를 해야 됩니다. เพราะฉะนั้นทุกศาสนาไม่ว่าศาสนาไหนก็จะเป็นมนุษย์ต้องทำอะไรบางอย่างในศาสนานั้น 그러면 신앙은 무엇이냐면 ถ้าเป็นชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณล่ะครับมันคืออะไร 하나님이 우리를 위해서 일하시는 มัน 것. คือการที่พระเจ้าเนี่ยทำงานเพื่อเรา 하나님이 우리를 위해서 일하신 것을 받아들이는 것이 신앙이라는 คือ 것입니다. การรับยอมรับในสิ่งที่พระเจ้าทำแก่เรานั่นก็คือชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณครับ 그런데 기독교는 종교가 아니라는 것입니다. ศาสนาคริสต์ที่จริงเนี่ยไม่ใช่ศาสนานะครับ 하나님이 우리에게 무엇인가를 하라고 요구하시는 것이 아니고 เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยไม่เคยหวังคาดหวังแล้วก็ต้องการให้เราทำอะไรบางอย่าง 하나님이 우리를 위해서 일하신 것을 받아들이라고 하는 거죠. แต่พระเจ้าแค่อยากให้เราได้รับในสิ่งที่พระเจ้าทำงานในชีวิต 근데 많은 사람들은 이 예수님을 믿는 이 신앙을 종교 정도로 이해를 하고 있습니다. แต่คนมากมายจะเข้าใจและรู้จักกับศาสนาคริสต์เป็นแค่ศาสนาเฉย 여러분, 우리가 믿는 하나님은 살아계신 하나님이십니다. ๆพระเจ้าที่พวกเราเชื่ออยู่เนี่ยเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ครับ 예,
그 살아계신 하나님을 우리는 믿고 섬기는 거고 따르는 것입니다. พวกเราเนี่ยจึงเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่แล้วก็ติดตามพระองค์ 제일 중요한 것은 그분의 뜻을 아는 것이죠. เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการรู้พระทัยหรือพระประสงค์ของพระองค์ 많은 사람들은 하나님이나 어떤 신을 섬기는데 실제로 살아있는 신이나 살아있는 하나님을 섬기는 것이 아니고 죽은 신을 섬기고 죽은 하나님을 섬기는 거죠. คนมากมายในโลกนี้อาจจะเคารพหรือว่าปฏิบัติพระหรือเทพเจ้าต่างๆแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นพระหรือเทพเจ้าต่างๆที่ไม่ได้มีชีวิตครับหรือตายแล้วนั่นเอง 저는 종교가 없는 집안에서 태어났습니다. ผมเกิดมาในครอบครัวที่ไม่มีศาสนาครับ 그리고 저희 마을에도 어떤 종교적인 건물이나 어떤 종교가 없었습니다. และในหมู่บ้านของผมทั้งหมู่บ้านก็ไม่มีอะไรที่เป็นตึกของศาสนาหรืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับศาสนาเลย 그래서 어릴 적부터 뭐 하나님에 대해서 신에 대해서 이야기하는 사람을 이제 만난 적이 เพ 없습니다. ราะฉะนั้นตั้งแต่เด็กๆมาผมก็ยังไม่เคยเจอใครที่พูดเรื่องพระเจ้าหรือพูดเรื่องเทพเจ้าเรื่องพระต่าง 그런데 이제 어릴 때부터 제 마음에 이제 의문이 참 ๆ แต่ 많았죠. ผมก็มีคำถามตั้งแต่เด็กๆเยอะมาก 첫 번째로 อย่างแรก 이제 그 돌아가신 이제 조상들을 뭡니까 조상들을 위해서 제사를 드리는 것이었습니다. คือการทำเหมือนกับเป็นการทำพวกเกี่ยวกับพิธีสำหรับบำเพ็ญบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้ว 여러분 제사 아세요? ทุกท่านรู้จักพิธีเพื่อบำเพ็ญบุรุษไหมครับ 예, 죽은 사람을 위해서 이렇게 음식을 준비하고 절을 하고 하는 겁니다. คือเขาจะเอาแบบอย่างเช่นเตรียมอาหารมาวางไว้ให้คนที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็มีการไหว้หรืออาจจะมีการขอพรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ 여러분 여기 태국에도 그런 게 있어요? ที่ไทยมีอะไรแบบนี้ด้วยไหมครับ 아, 예. 그럼 이제 잘 이해를 하시겠네요. ก็อาจจะพอเข้าใจกันอยู่นะครับ 이제 저희 집에는 그런 다른 종교는 없지만 이제 조상을 섬기는 것은 คร 있었어요. อบครัวผมเนี่ยไม่มีเรื่องศาสนาเลย แต่จะมีเรื่องเกี่ยวกับการไหว้บำเพ็ญบุรุษครับ 예, 제사를 드리는 거죠. ก็จะทำการทำพิธีครับ 저희 집은 이렇게 저희 어머니가 이제 제사상을 준비하는데 ที่บ้านเราเนี่ยก็จะมีคุณแม่เตรียมโต๊ะอาหารพิธีสำหรับพิธีไหว้ 그 당시에는 한국에는 이렇게 고깃국을 먹거나 이제 고기를 먹는 것은 굉장히 어려운 일이었어요. สมัยนั้นเนี่ยคนเกาหลีหากินพวกเนื้อเนี่ยยากมากครับ 고기를 먹는 거는 이제 거의 상상을 할 수 없었고 คือกินเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยมันคือจินตนาการเท่านั้น 이제 고기를 조금 사가지고 이제 큰 이제 솥에 물을 가득 채워서 고기를 조금 넣고 끓여서 먹는 이 고기국은 있었습니다. แต่ส่วนใหญ่ที่เรากินเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าต้มเนื้อก็คือเหมือนเป็นซุปครับก็คือเอาเนื้อมานิดนึงแล้วก็ใส่หม้อใหญ่ๆแล้วก็ต้มกับน้ำให้มันมีกลิ่นเท่านั้นเอง 우리는 그것을 이제 소가 목욕한 물이다라고 얘기를 ห 합니다. ลายครั้งเราก็จะเรียกว่าน้ำที่เอาเนื้อวัวมาอาบน้ำแล้วกินนะครับ 그러면 분명히 소고기 냄새는 나지만 고기는 없어요. คือมันจะมีกลิ่นครับมันจะมีกลิ่นของเนื้อแต่มันไม่มีเนื้อนะครับ 그런데 이제 그게 유일하게 이제 그 제삿날 먹을 수 있는 거예요. แล้วนั่นก็คืออาหารที่เรากินได้ตอนเขามีพิธีไหว้นั่นเอง 아무리 가난해도 제사상만큼은 잘 준비를 합니다. คือจะยากจนขนาดไหนแต่พอถึงโต๊ะตอนไหว้เนี่ยมันจะต้องเตรียมอย่างดีเลย 평상시에 먹을 수 없는 음식을 제삿날에는 막 이렇게 준비를 อาหารที่ 하죠. ปกติเราไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้กินจะมาอยู่บนโต๊ะในวันไหว้ครับ 저 어린 나이에 그 제사 음식이 너무 먹고 싶은 거예요. ในวัยเด็กเราก็จะรู้สึกว่าอยากกินอาหารพวกนั้นมาก 엄마 좀 먹으면 안 돼요? ๆ แล้วก็จะบอกแม่ครับผมขอกินได้ไหมครับ 안 돼. ไม่ได้ 돌아가신 할아버지 먼저 드셔야 돼. ให้คุณปู่ที่เสียชีวิตเขาทานก่อน 할아버지 돌아가셨는데 여기 오세요 다시? คุณปู่เสียชีวิตไปแล้วเขามาอีกเหรอครับที่นี่เหรอครับเพราะ 그럼 오시지. นั่นใช่สิเขาต้องมา 할아버지가 먼저 드시고 우리가 먹는 ให้ 거야. ปู่รับประทานก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกินตาม 할아버지 언제 오세요? แล้วปู่มาเมื่อไหร่อะครับแม่ 밤 12시가 돼야 오셔. ประมาณสักเที่ยงคืนเดี๋ยวเขาก็มา 좀 일찍 오라고 하세요. 저 졸려 죽겠어요. แม่ครับให้เขามาเร็วๆได้ไหมอะผมง่วง 배도 고프고 หิวด้วย 졸립고. แล้วง่วงด้วย 근데 제사는 꼭 12시에 시작을 해요. แต่พิธีเนี้ยเขาจะชอบทำตอนประมาณเที่ยงคืนครับ 그래 참고 있다가 결국 12시까지 기다리지 못하고 잠이 들고 แล้วบาง 맙니다. หลายครั้งที่อดทนจนง่วงแล้วหลับไปไม่ได้ไปไหว้กับเขาด้วย 그래 어느 날 제가 얘기했어요. วันหนึ่งผมก็บอกว่า
돌아가신 할아버지가 이 딱딱한 음식을 못 먹으니까 이건 내가 먹을게요. แม่ครับคุณปู่อะเสียชีวิตไปฟันไม่ค่อยดีแล้วกินไม่ได้เนี่ยมันแข็งเกินไปผมกินได้ไหม 할아버지가 살아계셨으면 지금 100살이 넘었는데 ถ้าปู่ยังมีชีวิตจนป่านนี้นะอายุ100 กว่าปีแล้วแม่ 이빨도 없고 이 딱딱한 거 못 드세요. โอ้ยฟันน่ะไม่ดีแล้วกินขออะไรแข็งๆไม่ได้ 제가 먹을게요. ผมขอกินนะแม่ 하여 어머니가 못 먹게 했어요. แล้วแม่ก็ไม่ให้กินครับ 저는 좀 이해가 안 됐습니다. สมัยนั้นไม่ค่อยเข้าใจครับ 돌아가신 할아버지가 다시 오신다는데 แม่บอกว่าปู่ที่เสียชีวิตไปแล้วกลับมา 그럼 돌아가신 할아버지가 잘 드실 수 있는 이제 그런 걸 갖다 드려야지. 죽 같은 거 이런 거 갖다 드려야 되는데 แล้วแทนที่จะไปเตรียมอาหารที่คุณปู่พอจะกินได้มาวางเอาไว้อย่างเช่นข้าวต้มโจ๊กอะไรอย่างนี้ 딱딱한 과일 같은 것도 올려놓고 เอาของแข็งๆพวกผลไม้แข็งๆไปวาง 그 물고기 생선도 올려놓고 มีทั้งปลา 저는 이해가 되지 ผมไม่ 않았는데 ค่อยเข้าใจครับในวัยนั้น 여러분 정말 죽은 할아버지가 그 제사상에 와서 그걸 드시나요? แล้วคุณคิดว่ายังไงครับ คุณปู่ที่เสียชีวิตไปแล้วมากินอาหารที่โต๊ะนั้นจริงๆหรอครับ 아니죠. เปล่าครับ 여러분 죽은 조상을 섬기는 것은 การที่เราไหว้บรรพบุรุษหรือที่นับถือบรรพบุรุษ 그분이 뭘 좋아하시는지 좋아하지 않는지 그거 알 필요 없어요. ส่วนใหญ่คนไม่สนใจด้วยซ้ำว่าบรรพบุรุษเรากินอะไรชอบอะไรเขากินอะไรได้บ้าง 내 정성껏 그냥 이렇게 제사상을 준비하면 ส่วนใหญ่ 돼요. ก็แค่เตรียมในสิ่งที่เขาคิดว่าสุดๆแล้วคือดีที่สุดแล้วสำหรับเขา 중요한 건 그분의 뜻과 그 어떤 그분이 아니고 내 정성이에요. คือ 내 ไม่ 열심. สำคัญเลยว่าคนตายเนี่ยเขาอยากกินอะไรเขาชอบอะไรหรือเปล่าแค่ฉันอยากให้อันนี้เต็มที่ดีที่สุดแล้ว 왜 그러냐면 죽은 사람이기 때문에. เพราะว่าพวกเขาคือคนตายครับ 여러분 죽은 하나님을 섬길 때는 เนื้อถ้าว่าเราไปเชื่อหรือนับถือพระที่ตายแล้ว 하나님의 뜻을 알 필요 없어요. เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเข้าใจหรือรู้ใจของพระเหล่านั้น 하나님의 그분의 뜻이 무엇인지 중요하지 않아요. มันไม่สำคัญว่าเขาคิดยังไงหรือมีใจยังไง 내가 정성껏 하면 돼요. แค่เราทำเต็มที่ของเราก็พอ 중요한 건 내 정성, เพราะฉะนั้นความสำคัญก็เลยฉันเต็มที่ของ 내 เรา 열심. ความตั้งใจของเรา 예, 그것이 중요하지. เนี่ยสำคัญเลยใช่ไหมครับ 그분이 뭘 원하는지 알 필요 없다는 ไม่ 거죠. ได้ไปสนใจกันว่าใครเขาต้องการอะไรเขาชอบอะไรเขาเป็นยังไง 많은 사람들은 살아계신 하나님을 섬기는 것이 아니고 ส่วนใหญ่แล้วโลกนี้ไม่ได้ไปปฏิบัติพระที่มีชีวิตอยู่ 이 죽은 하나님을 섬기기 때문에 เพราะว่าเป็นพระหรือเทพเจ้าที่ตายแล้ว 하나님의 뜻에 대해서 관심이 เพราะฉะนั้นจึง 없어요. ไม่ต้องไปสนใจเรื่องใจพระเจ้าหรือพระประสงค์อะไรทั้งนั้น 정말 내가 열심히 하나님을 위해서 뭔가를 하는 것을 사람들은 중요하게 생각한다는 คนจึง 것입니다. ให้ความสำคัญกับแค่ตัวเองทำอะไรดีๆสุดๆเยอะๆแค่นั้นเอง 여러분 그것은 종교인 것입니다. นั่นแหละครับคือเรียกว่าศาสนา 예, 내가 하나님을 위해서 무엇인가 열심히 하는 것을 종교라고 คือ 하는데 การที่เราทำอะไรบางอย่างตั้งใจขยันหรือทำเพื่อเทพเจ้าหรือพระอะไรบางอย่างนั่นคือศาสนา 여러분 우리는 종교를 가지고 있는 것이 아니고 และที่พวกเรามาตรงนี้เราไม่ใช่มาเพื่อศาสนา 신앙을 가지고 있죠. เราเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 신앙은 무엇입니까? ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณคืออะไร 예, 하나님이 우리를 위해서 일하신 것을 받아들이는 คือ 것이 การ 신앙입니다. รับในสิ่งที่พระเจ้าได้ทำเพื่อเรานั่นเอง 저 사람이 종교인지 신앙인지는 한 5분만 딱 이야기 들어보면 알 수가 있어요. เมื่อเราคุยกับคนคนหนึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนเนี้ยเป็นคนศาสนาหรือว่าเป็นชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณฟังแค่5 นาทีก็รู้ 종교인의 입에서는 계속해서 내가 뭘 했고 내가 무엇을 했고 내가 무엇을 했고 자기가 그 하나님을 위해서 한 것이 나옵니다. คนที่เป็นศาสนาเนี่ยก็จะมีแต่พูดว่าฉันทำอะไรฉันทำอย่างนี้ฉันทำอย่างนั้นคือฉันทำอะไรบางอย่างในศาสนา 예, 그 사람 종교인이고 นั่นแปลว่าเขาเป็นแค่ศาสนา 신앙인은 그 입에서 무엇이 나옵니까? แต่ถ้าเป็นคนที่ใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณจะมีอะไรออกมาจากปากของเขา 하나님이 나를 위해서 이렇게 했습니다. พระเจ้าได้ทำเพื่อผมแบบ 예, 하나님이 하신 것을 이야기합니다. แล้วก็เริ่มพูดในสิ่งที่พระเจ้าได้ทำงาน 예, 내가 하나님을 위해서 한 것과 สิ่งที่เราทำเพื่อพระเจ้า 하나님이 우리를 위해서 일하신 것은 비교를 할 수가 없어요. กับพระเจ้าทำเพื่อเรามันเปรียบเทียบกันไม่ได้ 하나님이 우리를 위해서 일하신 것이 너무 크기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าการที่พระเจ้าทำเพื่อเรามันใหญ่โตมากครับ 맞습니까? ใช่หรือเปล่าครับ 예, 하나님은 우리에게 어떤 종교를 가르쳐 주시는 것이 พระเจ้า 아니고 เนี่ยไม่ได้อยากจะมาสอนศาสนากับพวกเรา 신앙을 가르쳐 แต่ 주시죠. อยากสอนชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 하나님 우리에게 법을 주기를 พ 원하시는 ระ 것이 เจ้าไม่ได้ต้อง 아니고 การที่จะให้กฎกับพวกเรา 예, 하나님은 우리의 마음에
참 기쁨과 행복으로 우리의 마음을 채워주기를 แต่ 원하십니다. พระเจ้าอยากให้ใจกับพวกเราอยากให้ใจของเราเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีความขอบคุณและความสุข 이 요한복음 8장에 정말 이 돌에 맞아서 죽을 뻔했던 가는 중에 잡힌 여자가 있었습니다. ในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 8 มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกได้ทำการล่วงประเวณีแล้วเกือบจะถูกก้อนหินขว้างตาย 근데 그때 이 여자가 예수님을 만났습니다. แต่ผู้หญิงคนนี้ได้มาพบกับพระเยซูในเวลานั้น 여자가 구원을 받았죠. ผู้หญิงคนนี้ได้รับความรอด 그렇죠? ใช่ไหมครับ 예, 예수님 만나지 않았다면 어떻게 되었을까요? ถ้าหากว่าเขาไม่ได้พบพระเยซูตอนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ 큰 돌이 머리를 때리고 ก็จะมีหินใหญ่ลอยมาที่หัว 예, 눈을 때리고 ลอยมาโดนตา 코를 때리고 ลอยมาโดนจมูก 예, 얼굴이 터지고 แล้วหน้าก็แตก 머리가 หัว 깨지고 ก็แตก 그래서 정말 비참하게 죽을 수밖에 없는 여자였는데 เป็นผู้หญิงที่ต้องตายอย่างน่าสมเพชอยู่ตรงนั้น 예수님을 만나서 이 여자가 살았어요. แต่พอได้พบกับพระเยซูผู้หญิงคนนี้มีชีวิตรอดครับ 여러분 죽었다가 살아나 본 적이 있어요, 여러분? ทุกท่านเคยมีช่วงเวลาที่จะตายแต่รอดมาไหมครับ 진짜 이건 100% 나는 죽어야 됐는데 내가 살았다. คือมันเป็นอะไรที่โอ้โหเราต้องตายแล้ว100%ตรงนี้แต่ว่าเรารอดมาได้ยังไงเนี่ย 그런 적 있는 분 손 들어보세요. มีไหมครับใครมีโอกาสแบบนั้นไหมครับ 예, 여기 뭐 몇 분 있네요. มีบ้างนิดหน่อยนะครับ 이건 진짜 100% 죽을 수밖에 คือ 없었는데 อะไรที่เรารู้สึกว่าโอ้โหอย่างนี้จริง ๆ เราต้องตายแน่นอน 100% 살아난 경험을 가지신 분 그렇게 많지는 แต่ 않은데요. ประสบการณ์ที่รอดจากตรงนั้นมาได้จริง ๆ มีไม่ได้เยอะครับ 저는 1999년도에 100% 죽을 뻔했어요. ในปี 1999 ผมเนี่ยเกือบจะก็ต้องตาย 100% 거의 죽은 게 아니고 คือไม่ใช่เกือบจะตายนะครับ 완전히 죽었어요. แต่จริง ๆ คือตายแล้ว 살아날 확률이 아무거 0%뭐 0.1%도 없었어요. โอกาสที่จะรอดเนี่ยไม่มีแม้แต่ 0.1% 여러분은 저를 처음 보시죠. ทุกท่านอาจจะเพิ่งเคยเจอผมครั้งแรกใช่ไหมครับ 전에 몰랐죠. ที่ก่อนหน้านี้ไม่รู้จักผมใช่ไหมครับ 이제는 저를 아시죠. แต่ตอนนี้รู้จักผมแล้วใช่ไหมครับ 근데 제가 한때는 한국에서 굉장히 우리 선교회 안에서 유명했어요. แต่ว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยผมเคยเป็นคนดังของคริสตจักรเราเลยในประเทศเกาหลี 예, 한동안 한국에서는 정말 제가 유명했어요. มีช่วงหนึ่งเลยครับที่เกาหลีต้องรู้จักผมทุกคน 어떻게 유명했는지 아세요? รู้จักในเรื่องอะไรรู้ไหมครับ 제가 말씀드릴게요. ผมจะลองเล่าให้ฟังนะครับ 제 딸아이를 이 남미에서 오래 자랐기 때문에 한국말이 서툴러서 한국으로 단기를 보냈어요. คือลูกสาวผมเนี่ยเกิดในอเมริกาใต้ใช่ไหมครับเราก็เลยส่งไปที่เกาหลีเพื่อเป็นอาสาสมัครที่เกาหลีค 제 รับ 딸아이는 한국 아이인데 이제 한국에 가서 단기 생활을 한 거예요. คือลูกสาวผมเนี่ยเป็นคนเกาหลีนะครับแต่ไปเป็นอาสาสมัครไปอยู่ที่เกาหลี 근데 한국에 가니까 많은 형제 자매들이 제 딸아이에게 이야기를 했어요. พี่น้องสมาชิกที่เกาหลีเนี่ยก็มาคุยกับลูกสาวผมกันเยอะแยะ 이제 그래서 저에게 전화를 했어요. แล้วลูกสาวก็โทรมาหาผม 아빠 한국에서 굉장히 유명하시대요. พ่อเนี่ยโอ้ทุกคนที่เกาหลีรู้จักพ่อหมดเลยนะพ่อเนี่ย 정말 많은 형제자매들이 아빠에 대해서 물어보시고 이야기하세요. โอ้ยสมาชิกมากมายที่เกาหลีเขาถามถึงพ่อแล้วถามว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง 그래? หรอ 뭐라고? ผมก็ถามเขาเล่าเรื่องอะไร 아, 네가 그 물에 빠졌다가 그 스리파 건지려고 가서 물에 빠졌다가 죽을 뻔했던 그 목사님 딸이야? เขาก็จะมาทักบอกว่าอ๋อเธอคือคนนั้นใช่ไหมที่ทำรองเท้าแตะตกน้ำแล้วไปคว้ารองเท้าแตะแล้วตกน้ำแล้วเกือบทำให้พ่อตาย 제가 물에 빠져서 죽을 뻔했어요. ผมเนี่ยเกือบตกน้ำตายครับ 예, 여름 수양회를 준비하려고 저희들이 이제 그 솔밭에 갔었어요. คือตอนนั้นเนี่ยเราไปที่สวนสนเพื่อที่จะไปเตรียมแคมป์ในภาคฤดูร้อน 거기는 소나무 숲이 있고 그리고 강이 있었어요. ที่นั่นเนี่ยก็จะมีป่าสนอยู่แล้วก็จะมีแม่น้ำผ่านครับ 그래서 여름 수양회에는 이제 텐트를 치고 그 당시에 이제 수양회를 했었는데 คือในช่วงฤดูร้อนเนี่ยเราก็จะไปกางเต็นท์กันที่นั่นแล้วจัดเป็นงานอบรมภาคฤดูร้อน 이제 전국에 있는 모든 사역자들이 그곳에 와서 일주일 동안 이제 모임도 갖고 그리고
이제 일을 하는 거예요. 수양의 준비를 하는 것입니다. แล้วพวกอาจารย์หรือสมาชิกจากทั่วประเทศเนี่ยเขาก็จะมาอยู่กันที่สวนมาทำงานเตรียมงานอบรมแบบนี้ 예, 부엌도 만들고 화장실도 만들고 많은 일을 했어요. ก็จะมาทำครัวมาทำห้องน้ำทำอะไรกันเยอะเลย 다 이렇게 목사님들이 전도사님들이 하는 거예요. ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาจารย์ครับอาจารย์หรือผู้เผยแพร่ชนโดสนิมก็จะมาช่วยกันทำงาน 일주일 전에 ก่อนงาน1 อาทิตย์ 저도 이제 일을 열심히 했습니다. ผมเองก็ไปช่วยงานครับก็ตั้งใจทำงานมาก 제가 하는 일은 이제 그 전화선을 이렇게 나무 위로 까는 것이었습니다. ตอนนั้นเนี่ยหน้าที่ผมก็คือเอาสายโทรศัพท์เนี่ยติดตั้งบนต้นไม้ไปตามต้นไม้ 그런데 너무너무 날씨가 더웠어요. แต่อากาศก็ร้อนมากครับ 그래서 저는 열심히 나무 위에 올라가서 선을 까는 일을 했는데 ผมก็ปีนต้นไม้ขึ้นไป แล้วก็ลากสายโทรศัพท์มาวางทีละเส้นทีละเส้น 밤 7시에는 전체 다 모여서 이 목회자들이 모임을 갖는 거예요. ตอนประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยทุกคนจะมารวมตัวกันเพื่อมาประชุมกันตอนกลางคืน 그때는 이렇게 늦게 들어오면 안 돼요. แล้วต้องห้ามสายครับ 정확하게 7시까지는 다 자리에 앉아 ทุก 있어요. คนเนี่ยจะต้องมานั่งก่อน7 โมงอย่างชัดเจน 그날 저는 열심히 제 일을 끝내기 위해서 제가 이제 나무 위에서 일을 했는데 이제 다 마치고 나니까 6시 50분이 되었어요. วันนั้นเนี่ยผมเนี่ยตั้งใจทำงานของผมจนแบบทำงานเหนื่อยมากร้อนมาก แล้วพอเสร็จงานทั้งหมดเนี่ย6:50 자, 이제 몇 분 남았어요, 모임까지? ทีนี้เหลือกี่นาทีครับ 예, 10분 남았어요. 10 นาทีก่อนประชุม 오, 10분밖에 안 ผมก็ 남았네. อุ้ยเหลือแค่10 นาที 근데 저는 온 몸이 땀과 나뭇가지와 막 이런 걸로 제 몸이 더러워져 있었어요. แล้วตัวผมเนี่ยมันก็สกปรกมากเต็มไปด้วยเหงื่อกับพวกเศษไม้เศษใบไม้อะไรต่างๆนานา 10분 안에 빨리 씻고 이 모임에 참석하고 싶었어요. ผมอยากจะรีบไปอาบน้ำหรือล้างตัวเสร็จแล้วไปร่วมประชุม 씻지 않고는 절대 모임에 참석할 수 ผม 없어요. รู้สึกว่าไม่สามารถไปร่วมประชุมถ้าผมไม่ล้างอะไรให้เรียบร้อย 그 씻으려면 그 강에 가야 돼요. 강에. ถ้าไปจะล้างตัวเนี่ยต้องไปที่แม่น้ำครับ 그 제가 강에 가려고 하니까 ผมก็จะเดินไปที่แม่น้ำ 제가 슬리퍼가 없었어요. แล้วผมเนี่ยไม่มีรองเท้าแตะ 그 옆에 있는 한 분이 저에게 슬리퍼를 빌려주셨어요. แล้วก็มีคนคนหนึ่งข้างๆเนี่ยเขาให้ผมยืมรองเท้าแตะ 이제 슬리퍼를 신고 막 물가를 ผมก็เล 갔어요. ยใส่รองเท้าแตะแล้ววิ่งไปที่แม่น้ำ 그 물에 들어갔는데 แล้วก็ลงไปในน้ำ 물이 아주 내 무릎 밑으로 조금밖에 없었어요. แล้วน้ำมันก็ไม่ได้สูงมากอยู่แค่ตรงหัวเข่าเอง 저는 수영을 전혀 할 줄 모르기 때문에 แล้วผมเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเลย 깊은 물엔 절대 안 들어가요. ผมจะไม่เข้าไปในน้ำลึกเด็ดขาด 그래서 저는 그 얕은 물에서 이제 씻으려고 들어갔는데 ผมก็เลยเดินก้าวเข้าไปเพื่อที่จะไปล้าง 갑자기 슬리퍼가 하나가 툭 벗겨져서 물에 떠내려가는 พอเดินเข้าไปปุ๊บอยู่ดีๆรองเท้าแตะหลุดจากเท้าเสร็จแล้วมันก็ลอยไปตามน้ำ 여러분 그건 잡아야 돼요 안 잡아야 돼요? และอย่างนี้เราต้องคว้าไหมครับ 잡아야 돼요 안 잡아야 돼요? ต้องคว้าไหมครับ 잡으면 안 돼요. ห้ามขวาครับ 물에서 대부분의 사고는 그 슬리퍼를 잡으려고 하다가 사고가 ส่วนใหญ่ 일어나요. อุบัติเหตุเกิดขึ้นเพราะอย่างนั้นนั่นแหละ 그래서 물에 빠져 죽는 사람이 굉장히 คน 많아요. จมน้ำตายเพราะสาเหตุนี้กันส่วนใหญ่ครับ 뭐 때문에? เพราะอะไรครับ 슬리퍼 때문에. เพราะรองเท้าข้างหนึ่งนั่นเอง 그래서 절대 건지면 안 돼요. เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคว้าครับ 저는 그걸 잘 알고 있었어요. ผมเนี่ยรู้ดีมากเลย 그래서 제가 잘 가라 슬리퍼야 하고 저는 그냥 떠내 보내려고 했어요. แล้วผมก็เลยคิดว่าบายบายรองเท้าแตะไปแล้วผมก็คิดว่าปล่อยมันไปละ 그거 잡으려고 하다가 사고 나지. เพราะว่าผมก็รู้ว่าถ้าผมคว้าไปเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุแล้วผมว่ายน้ำไม่เป็น 잘했어요 못했어요? อย่างเงี้ยดีไหมครับ 잘했죠. ดีใช่ไหมครับ 근데 갑자기 생각이 하나 แต่อยู่ 들어왔어요. ดีๆมีความคิดผุดขึ้นมา 그거 내 거 아니고 빌린 건데. เฮ้ยไม่ใช่รองเท้าแตะแกนี่ยืมมาไม่ใช่หรอ 내 거라면 그냥 คือ 보내겠는데. ถ้าเป็นของตัวเองคิดว่าช่างมัน 빌린 건데. แต่เรายืมมานี่ 근데 아직 물이 얕기 때문에 แต่น้ำมันตื้นครับเท่าที่ผมเห็น 금방 잡을 수 있을 것 ผมก็คิดว่า 같아서 มันก็น่าจะคว้าไม่เป็นไร 몇 발짝 뛰어서 딱 잡았어요. ผมก็เลยก้าวไปแค่ไม่กี่ก้าวครับ แล้วก็ขวา 잘했죠. เก่งไหมครับ 근데 반대편이 또 벗겨지는 거예요. แต่พอคว้าเสร็จเนี่ยอีกข้างหนึ่งดันหลุด 그래서 제가 또 그걸 또 잡으려고 들어갔어요. ผมก็เลยเดินไปอีกไม่กี่ก้าวเพื่อที่จะคว้ามันอีกก้าวหนึ่ง 제가 물속에 막 그걸 잡으려고 계속해서 깊은 물로 들어가고 있는 แล้ว 거예요. ผมก็เดินเข้าไปเพื่อที่จะไปเอาขึ้นมาเนี่ยครับมันเริ่มลึก
오, 내가 지금 뭐 하고 있지? แล้วผมก็เฮ้ยเราทำอะไรอยู่เนี่ย 이러다 사고 เฮ้ย 나는데 เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะเนี่ย 이렇게 사고 난 사람들이 많이 แล้ว 죽는데 เดี๋ยวคนก็ตายกันแบบนี้แหละ 이렇게 가면 안 되는데 내가 왜 어이. 가고 있어? เฮ้ยมันไม่ควรจะเข้าไปนะ 멈춰야지. ต้องหยุด 멈춰야지. หยุด 그래서 멈추려고 해서 겨우 멈췄는데 คือคิดกับตัวเองว่าต้องหยุดแล้วก็เลยหยุดตัวเองในตอนนั้น 갑자기 물이 이만큼 들어오는 แต่ 거예요. น้ำมันอยู่ประมาณนี้แล้ว 그런데 이제 밤 7시가 되었어요. แล้วนั่นคือทุ่มหนึ่งแล้ว 주변이 캄캄해졌어요. ปรากฏว่าข้างรอบข้างมันมืดครับ 저는 그 물살에 확 쓸려서 이제 갔어요. แล้วอยู่ดีๆน้ำมันก็คือมันก็มีกระแสน้ำแล้วผมก็โดนกระแสน้ำพัด 제 주위에는 저를 구할 수 있는 사람이 아무도 없어요. แล้วรอบตัวไม่มีคนอยู่เลย ไม่มีใครจะช่วยเลย 이제 7시가 되니까 พอประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ย 이제 어두워지고 ทุ่มหนึ่งมันจะมืดๆแล้วครับ 저쪽 솔밭에서는 이제 찬송가가 들렸어요. แล้วผมก็ได้ยินเสียงเพลงร้องเพลงกันอยู่ตรงที่ห้องที่ประชุมตรงสวนสน 나 같은 죄인 살시 이제 찬송가가 들리는데 꼭 ก็ได้ยินเสียงเพลงแบบคนช่วยคนชั่วร้ายอย่างฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ 꼭 장례식 때 제가 장례식 때 장례 그 찬송 듣는 것 같았어요. คือได้ยินเสียงเพลงตอนนั้นเนี่ยรู้สึกเหมือนเราอยู่งานศพ 나는 여기서 혼자 물에 빠져 죽는데 เฮ้ยตอนนี้เรากำลังจมน้ำตาย 저쪽에서는 목사님들과 전사님 다 목사 목회자들이 모여서 찬송을 แล้วพวก 부르고 อาจารย์ทั้งหลายรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นแล้วกำลังร้องเพลงกันอยู่ 저 혼자 그 물에 빠졌는데 แล้วผมจมน้ำอยู่ครับ 아 나를 구해줄 사람이 없는 ผมก็ 거예요. คิดไม่มีใครจะช่วยผมเลย 물살은 너무 แล้ว 셌어요. กระแสน้ำมันแรงมากครับ 금방 빠른 물이 저를 깊은 물 속으로 คือมัน 끌고 갔어요. มันเกิดขึ้นกระทันหันมากคือกระแสน้ำมันดันแล้วผมเนี่ยพัดไปอย่างรวดเร็วมากครับ 제가 입을 벌릴 때마다 물이 막 들어왔어요. แล้วทุกครั้งที่ผมอ้าปากขึ้นมาน้ำก็เข้าปาก 제가 그 물을 다 마셔버리려고 했지만 ผมก็พยายามจะกินน้ำให้หมดเลย 제 배가 너무너무 작았어요. แต่ว่าท้องผมมันไม่ใหญ่พอ 이제 더 이상 물을 많이 먹어 더 이상 물을 마실 수가 ผ 없었어요. มก็พยายามแต่ว่ามันกินไม่ได้แล้วกินไม่ไหวแล้ว 이제 물을 너무 많이 먹었기 เพ 때문에 ราะกินน้ำเข้าไปเยอะมาก 이제 더 이상 물을 마실 수도 없었어요. ผมก็กินน้ำไม่ไหวครับ 그래서 이제 저는 이제 더 이상 숨을 쉴 수가 없었어요. แล้วผมก็เริ่มหายใจไม่ออก 저는 한 번도 생각하지 않은 죽음이에요. เป็นความตายที่ผมไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลย 저는 평생 물에 빠져 죽지 않으려고 물에 가까이 가지도 คือ 않았어요. ทั้งชีวิตผมเนี่ยผมคิดว่าผมกลัวตกน้ำไม่เข้าใกล้น้ำใกล้ๆด้วยซ้ 깊은 물에 들어가지도 않았어요. ำไม่เคยเข้าไปในน้ำลึกเลยสักครั้งเดียว 평생 물에 안 빠지려고 ทั้งชีวิ 조심했는데 ตระวังตัวมาตลอดว่าฉันจะไม่ลงน้ำฉันจะไม่เข้าใกล้น้ำ 내가 한 번도 생각하지 않은 แต่มันเป็น 죽음이었는데 ความตายที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่เคยคาดคิดในชีวิตเราเลย 다른 길이 없어요. 죽음을 받아들이는 แล้วมัน 것밖에 ไม่มีทางอื่นเลยครับ มันมีแต่รอตายเท่านั้น 내가 여기서 죽어야 แล้วผมก็คิดว่า 되는구나. เราตายแน่นอนแล้ว 한 번도 생각하지 않은 มันเป็น 죽음이었지만 ความตายที่ผมไม่เคยคาดคิดเลยครับ 죽음을 받아들일 수밖에 ผม 없었어요. ได้แต่ต้องยอมรับความตายในสภาพนั้น 그거는 살 수 있는 상황이 아니에요. คือมันเป็นสภาพที่เอาตัวรอดไม่ได้เด็ดขาด 이제 날은 어두워지고 มันก็เริ่มมืดมากๆครับ 제 주변에는 아무도 없고 แล้วรอบตัวก็ไม่เห็นใครเลยไม่มีเลย 이제는 그 물은 깊은 물 속에 저는 들어갔죠. แล้วก็จมลงไปในน้ำลึกขึ้นเรื่อย 그리고 저는 이제 숨을 쉴 수 ๆ 없었고 ผมหายใจไม่ออกแล้ว 이제 숨이 끊어졌어요. แล้วก็ดับไป 너무 처음에는 이렇게 고통스러웠어요. ผมตอนแรกเนี่ยทรมานมากครับ 진짜 이 심장이 터질 것 같고 คือรู้สึกมัน 찢어지는 것 หัว 같아요. ใจมันแทบจะฉีกขาดมันเหมือนจะระเบิด 그런데 갑자기 편안해졌어요. แต่อยู่ดีๆมันเริ่มสงบครับ 숨을 안 쉬는데 왜 갑자기 ผมก็คิด 편해졌지? เอ้ยเราไม่ได้หายใจอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมมันสงบ 더 이상 고통도 없고 คือมันจะเริ่มรู้สึกไม่ทรมาน 이제는 아프지도 않고 รู้สึกไม่ได้เจ็บอะไร 왜 이렇게 편안해졌지? มันรู้สึกสงบมันสบาย 근데 갑자기 화면이- 화면이 바뀌었어요. เหมือนหน้าจอผมเนี่ยเปลี่ยน 여러분 TV 볼 때 화면 바꾸듯이 คือเหมือนเราตอนเปลี่ยนช่องทีวีอะครับอยู่ดีๆเปลี่ยนช่องใช่ไหมครับ 갑자기 채널이 바뀌었어요. อยู่ดีๆเหมือนช่องมันเปลี่ยน 이 세상이 아니고 มันเหมือนไม่ใช่โลกนี้ 딴 세상이 나오는 거예요. เหมือนเป็นโลกอื่น 이런 제가 분명히 그 강에 있었는데 ทั้งๆที่ตอนนั้นผมอยู่ในแม่น้ำ 갑자기 새로운 세상이 열렸어요. แต่มันเหมือนมีโลกอื่นมาอยู่ตรงหน้าผม
장밋빛 이 장미 빛깔의 어떤 그 다른 세상이 보였어요. มันเป็นเหมือนกับโหสีสันสวยงามเหมือนเป็นดอกกุหลาบอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบเหมือนโลกอื่นอยู่ตรงนั้น 그리고 제가 이제는 날아가는 거예요. แล้วเหมือนตัวเองลอย 여러분 그 아시죠? 그 우주에서 우주선 날아가는 것처럼. ทุกท่านไม่รู้นะครับเคยเห็นแบบยานบินอวกาศที่เขาบินกันในอวกาศใช่ไหมครับ 예, 바람도 없고 날개도 없는데 คือไม่มีลมไม่มีปีกไม่มีอะไรเลย 제가 어마어마한 속도로 쫙 날아가는 แต่ 거예요. ผมรู้สึกเหมือนผมแบบพุ่งไปอย่างรวดเร็วเหมือนลอยไปอะครับ 제 생각에는 1000년, 2000년, 만년, 2만년을 날아가는 것 같아요. แล้วรู้สึกเหมือนบินแบบเหาะอยู่1,000 ปี 2,000 ปีเป็นหมื่นปี 어느 곳을 한 곳을 향해서 제가 เหมือนผม 가고 พุ่ง 있었어요. ไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแบบพุ่งไปอย่างเดียวเลย 저는 정말 오랜 시간을 간 것 같았어요. แล้วผมรู้สึกเหมือนเป็นเวลานานมาก 그런데 갑자기 막 시끄러워지기 สัก 시작했어요. พักหนึ่งได้ยินเสียงดังรอบ 많은 사람들의 발자국 소리가 ๆได้ยินเสี 들렸어요. ยงรอยเท้าคนมากมายรอบตัว 그 강 옆에 자갈이 있는데 그 돌이 있는데 돌을 밟는 소리가 들렸어요. แล้วตรงแม่น้ำนั้นมันจะมีพวกหินอยู่เยอะก็ได้ยินเสียงหินกระทบกันเหมือนเหยียบหิน 그러더니 갑자기 이 건물만한 그 입술이 저한테 가까이 다가왔어요. สักพักหนึ่งเห็นริมฝีปากใหญ่เท่ากับตึกอยู่ข้างหน้า 그러더니 가슴이 시원해졌어요. แล้วมันก็รู้สึกเหมือนโล่งข้างใน 그리고 정신이 들었어요. แล้วมันได้สติขึ้นมา 예. 저는 좀 전까지 다른 세상에 있었는데 เมื่อสักครู่นี้เหมือนยังอยู่โลกอื่นอยู่เลย 갑자기 지금 내가 어디 있는지 헷갈렸어요. ผมก็สับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมอยู่ไหน 거기에 사람들이 있더라고요. แล้วก็เห็นคนอยู่ตรงนั้นกัน 제가 물었어요. แล้วผมก็ถาม 제가 살았습니까? ผมยังมีชีวิตอยู่เหรอ 살았다. 걱정하지 마라. เขาก็บอกมีชีวิตสิไม่ต้องห่วง 숨을 쉴 때마다 제 폐에서는 물소리가 쪼르륵쪼르륵 들렸어요. แต่ทุกครั้งที่หายใจมันมีเสียงน้ำอยู่ข้างในปอด 여러분 그 큰 입이 뭐냐면 저한테 이렇게 마우스 투 마우스 그 입으로 공기를 넣어주는 인공호흡을 해준 거예요. คือริมฝีปากที่ผมเห็นตอนแรกเนี่ยก็คือเขาเอาปากเนี่ยมาเข้าปากผมแล้วก็ปั๊มลมหายใจให้ผมนั่นเองนะครับ 그래서 제가 정신이 들었는데 ผมได้สติคืนมาตอนนั้น 배는 물이 차서 이만큼 불러 있는 거예요. ท้องผมเนี่ยมันใหญ่มากป่องมากเพราะเต็มไปด้วยน้ำครับ 다시 강에 가서 그 물을 다 토했어요. ก็ไปหันไปทางแม่น้ำแล้วก็อ้วกเอาน้ำออกมาเต็มไปหมดเลย 알고 보니까 มารู้ทีหลัง 길 건너편에서 คือมีคนฝั่งตรงข้าม 이 어떤 아저씨가 이렇게 그 차를 몰고 가다가 물에 빠진 저를 발견하게 된 คือ 거예요. ลุงคนหนึ่งกำลังขับรถไปอยู่ด้านโน้น แล้วก็ดันมาเห็นเรากำลังจะจมพอดี 그래서 그분이 갑자기 옷을 벗고 물에 뛰어든 거죠. แล้วเขาก็เลยรีบถอดเสื้อแล้วกระโดดลงมา 근데 그분은 이 해군 중에 그 특수 해군 부대 출신이었어요. แล้วโชคดีมากที่ลุงคนนี้เนี่ยเขาเคยเป็นอดีตทหารเรือมาก่อน ซึ่งเป็นทหารรบหน่วยรบพิเศษ 그래서 그분이 저를 건지려고 했지만 라- 너무 물을 많이 먹어서 건질 수가 없었는데 แต่คือเขาพยายามลากผมพยายามจะช่วยผม แต่ผมกินน้ำเข้าไปเยอะมากมันไม่ค่อยไหว 마침 또 우리 그 솔밭에서 이 밤에 일을 못 끝내서 몰래 일을 하던 그 사역자들이 있었던 แล้ว 거예요. พอดีกับมีอาจารย์กลุ่มหนึ่งที่แอบทำงานอยู่ เพราะว่ายังทำงานไม่เสร็จยังไม่ได้ไปประชุม 나무에 올라가서 이렇게 일을 하고 하다가 저를 본 거죠. แล้วทำงานอยู่บนต้นไม้กันครับ แล้วดันหันมาเห็น 빠졌다 해가지고 라고 뭐- 10명의 목회자들이 일을 하던 목회자들이 몰래 일을 하던 목회자들이 이제 저를 구하려고 달려온 겁니다. แล้วพูดว่าโอ้ยมีจมน้ำเสร็จแล้วก็วิ่งลงมากันแล้วก็วิ่งกันมาประมาณ10 คน 그래서 이제 거기에 끈이 한 10m 정도밖에 없었어요. แล้วเขาบอกว่ามีเชือกอยู่แถวนั้นเนี่ยประมาณ10 เมตร 그런데 저는 너무 멀리 있기 때문에 그 10m로는 닿지가 แต่ 않아요. ผมอยู่ไกลมาก10 เมตรไม่มีทางถึง 그리고 저는 이미 물속에 들어가고 แล้วผม 있었어요. ก็เริ่มจมลงไปเรื่อยๆแล้ว 그래서 그 10명이 어깨에 이제 손을 걸고 10 คนเนี่ยก็เหมือน 물 속에 들어갔죠. จับแขนควงแขนแล้วก็ต่อกันลงไปนะครับ 그래서 그 10m 밧줄을 던졌죠. แล้วก็ค่อยโยนเชือก10 เมตร 그래서 건너편에서 이제 그 낚시터를 찾던 그 아저씨가 그걸 잡아가지고 이제 물속으로 저를 따라서 들어온 ลุง 겁니다. ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่โดดมาที่จะไปตกปลาคนเนี้ยเขาก็มาเหมือนมาช่วยเราแล้วก็จับเชือกแล้วก็ช่วยออกมา
물 속에는 이 풀이 어마어마하게 크게 자라 있어요. แล้วข้างในน้ำเนี่ยมันก็จะมีพวกพืชมันจะมีสาหร่ายมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรที่เป็นพืชยาวๆขึ้นมาเยอะเลยครับ 거기에 빠지면 못 찾아요. แล้วถ้าจมลงไปติดพวกเนี้ยหาไม่เจอ 그런데 그분이 제가 그 속에 들어가고 있는 것을 따라서 그 줄을 잡고 따라서 들어왔어요. แต่ลุงคนเนี้ยเขาเนี่ยก็จับเชือกเสร็จแล้วก็ดำลงมาเอาตัวผมจากด้านในขึ้นมาครับ 그 물속에서 저를 그 끈으로 묶은 거죠. แล้วโดยที่เอาเชือกเนี่ยมัดตัวผมจากในน้ำ 그래서 10명이 이제 영차영차해서 เสร็จแล้ว 땡겨가지고 10 คนที่อยู่ด้านนอกก็พยายามดึงกันขึ้นมา 이 물속에서 제가 이렇게 딸려서 แล้วผม 올라온 ก็ 거예요. โดนลากขึ้นมาอยู่ในน้ำเนี่ยแหละแล้วก็โดนลากขึ้นมาเรื่อย 그래서 제가 살아난 ๆ 거예요. แล้วผมก็เลยรอดมาครับ 그래서 제가 그분 연락처라도 알고 제가 감사할 표시를 하려고 했는데 คือผมเองก็อยากจะรู้ว่าเขาอยู่ไหนเบอร์ติดต่อคืออะไรอยากจะขอบคุณสักเขากับเขาสักนิดหนึ่ง 그분은 됐습니다 하면서 이렇게 다시 그 물을 수영해서 지나가 버렸어요. แต่เขาเนี่ยก็บอกไม่เป็นไรแล้วก็เขาว่ายน้ำข้ามฝั่งไปด้านนู้น 저는 그렇게 살았습니다. แล้วผมรอดมาอย่างนั้นครับ 그래서 여기 있는 거예요. แล้วผมก็ยังอยู่ตรงนี้ 예, 그렇지 않으면 벌써 죽었을 ไม่งั้นจ 텐데. ริงๆผมควรตายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว 여러분, 제가 다시 깨어났는데 ผมตื่นขึ้นมาอีกครั้ง 여전히 제 몸인데 มันเป็นร่างกายผมอันเดิม 다시 제가 살아서 제 텐트까지 걸어가는데 너무 느낌이 안 좋았어요. แต่ผมยังมีชีวิตอยู่แล้วผมเดินไปที่เต็นท์ผมเนี่ยผมรู้สึกแปลกมาก 내가 걸어서 가는 게 어색해요. คือรู้สึกมันแปลกๆกับการที่ผมกำลังเดินไปอยู่ 내 발이 땅에 닿는 느낌이 다 ความ 어색했어요. รู้สึกที่เท้าผมเหยียบพื้นแต่ละครั้งมันรู้สึกแปลกมา 왜 ก 그렇죠? เพราะอะไรรู้ไหมครับ 좀 전에 제가 걸었어요, 걸어갔어요, 날아갔어요. เพราะเมื่อสักครู่ผมยังไงอยู่มันเดินอยู่หรือลอยอยู่ครับ 예, 날아갔기 때문에. เพราะว่าตอนนั้นผมลอยอยู่ 다시 이 몸을 입고 날아갈 수 있어요, 없어요? แล้วร่างกายนี้ผมลอยได้ไหมครับ 그래서 너무 이 몸이 어색한 거예요. มันทำให้รู้สึกแปลกมากเลยที่ยังแบบว่าเดินอยู่ในร่างกายนี้ 이거 누구 눈이에요? แล้วเนี่ยตาใคร 제 눈인데. ตาผม 다 이 눈으로 보이는 모든 게 다 ทุก 이상했어요. อย่างที่ผมมองด้วยตาผมตอนนั้นมันรู้สึกแปลกๆไปหมด 나무도 이상하고 ต้นไม้ก็ดูแปลก 돌도 이상하고 ๆหินก็ดูแปลก 사람도 ๆ 이상하고 คนก็ดูแปลก 다 이상해요. ๆมันรู้สึกแปลกไปหมดครับ 마치 내 몸이 아닌 것처럼. รู้สึกเหมือนไม่ใช่ร่างกายผมยังไงไม่รู้ 예, 정말 저는 이 혼이 나갔다 들어온 것 같아요. คือผมอาจจะไม่รู้นะครับ รู้สึกเหมือนวิญญาณมันกำลังจะหลุดออกแล้วกลับเข้ามาหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้ 하나님 아직 때가 아니다 해서 다시 พระเจ้า 돌아왔는데 คงเห็นว่ายังไม่ถึงเวลาแล้วให้กลับเข้ามา 그렇게 살았는데 แล้วผมก็รอดมาอย่างนั้น 그리고 이제 그 모임을 마치고 집에 갔습니다. หลังจากจบงานตรงนั้นเสร็จแล้วกลับบ้าน 집에 갔는데 아주 어린 제 딸과 아들과 제 아내와 같이 밥을 먹었습니다. ก็พอกลับมาก็กินข้าวกับตอนนั้นลูกสาวลูกชายที่ยังเล็กๆกันอยู่ครับ 늘 그렇게 먹던 밥이었는데 ทั้งที่เป็นข้าวที่กินเหมือนเดิมทุกวัน 늘 그렇게 만나던 가족들인데 เป็นครอบครัวที่เจอกันอยู่ทุกวัน 내 아들 내 딸 늘 그러는데 ลูกชายลูกสาวเราแค่นั้นเอง 그날은 너무 이상했습니다. แต่วันนั้นรู้สึกแปลกมาก 내가 그때 죽었더라면 ๆถ้าหากว่าตอนนั้นฉันตาย 그때 물에 빠져 죽었더라면 ถ้าหากว่าตอนนั้นฉันจมน้ำตาย 다시는 못 만났을 내 딸, ลูกสาวที่ฉันจะได้ไม่เจออีก ฉันจะไม่สามารถเจอลูก 내 ชาย 아내, หรือภรรยาคนนี้ 다시는 못 만났을 사람 คือ 가족들인데 ครอบครัวที่เราไม่สามารถเจอได้แล้ว 내가 살아서 내가 다시 가족들을 만났고 แต่เรายังมีชีวิตมาเจอครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง 너무 감사했어요. ตอนนั้นผมรู้สึกขอบคุณมากๆครับ 야, 내가 정말 죽었어야 되는데 จริงๆผมควรจะตายไปแล้ว 내가 살아서 แต่ผมยังมีชีวิตอยู่ 지금 살아있는 그 자체가 너무 감사했습니다. แค่ตอนนั้นมีชีวิตก็ขอบคุณแล้วครับ 하나님이 나에게 이 인생을 덤으로 선물로 주셨구나. รู้สึกเหมือนพระเจ้าได้ให้ชีวิตผมเป็นของขวัญเพิ่มเติม 정말 이 가족들을 나에게 선물로 주셨구나. พระเจ้าให้ครอบครัวผมเป็นของขวัญ 나에게 있는 모든 것들이 하나님이 주신 선물인 걸 알게 됐어요. รู้สึกว่าทุกอย่างที่ผมมีตอนนี้มันเป็นของขวัญมันเป็นของที่พระเจ้าให้ทั้งนั้นเลย 내 것이 아무것도 เฮ้ย 없더라고요. มันไม่มีอะไรเป็นของเราเลยสักอย่างนี่นะ 무엇이 내 것입니까? มันมีอะไรเป็นของเราเหรอเนี่ย 내 목숨이 내 겁니까? ชีวิตของเราเหรอ 예, 내 몸이 내 ตัว 겁니까? เราของเราเหรอ 여러분 우리 가족들이 내 ครอบครั 겁니까? วเราของเราเหรอ 그 어떤 것도 내 것이 없더라고요. ตอนนั้นเห็นเลยว่ามันไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่าง 하나님이 죽으라 하면 죽는 거고 ถ้าพระเจ้าบอกเธอตายก็ตายจบ
아무리 죽을 형편이 안 됐지만 하나님 죽으라 ไม่ 하니까 ว่าตอนนั้นก็ 죽더라고요. ไม่คิดไม่คาดคิดว่าจะตายแต่ก็ตายได้เลย 하나님이 살으라 하니까 แต่พอพระเจ้าบอกให้มีชีวิต 죽을 수밖에 없는 형편 속에도 살더라고요. ต่อให้จะต้องตายเท่านั้นแต่ก็ยังรอดมาได้ 여러분 나라는 사람은 없더라고요. มันไม่มีคำว่าผมเลย 나는 존재하지 않더라고요. รู้สึกว่ามันไม่มีตัวตนที่เรียกว่าผมเลย 여러분 내가 존재하는 것이 아니라 มันไม่ใช่ผมอยู่ตรงนี้ 하나님의 뜻만 존재하는 거예요. แต่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่ให้อยู่ตรงนี้ 하나님이 살으라 하니까 사는 것이고 พระเจ้าบอกให้มีชีวิตอยู่ก็เลยมีชีวิตอยู่ 예, 하나님 죽으라 하면 죽는 ถ้าพระเจ้าบ 거고 อกให้ตายก็ตายอยู่ตรงนั้นนั่นแหละครับ 하나님이 허락지 않으면 아무것도 내가 할 수 없고 ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตผมก็ทำอะไรไม่ได้เลย 내게 일어나는 모든 일들은 하나님이 허락하시기 때문에 일어나는 ทุก 일입니다. สิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับผมก็เพราะว่าพระเจ้าอนุญาตกับผม 여러분 내 인생 속에 중요한 게 그럼 무엇이겠습니까? ทุกท่านครับถ้าอย่างนั้นชีวิตเรามีอะไรที่สำคัญครับ 하나님이죠. พระเจ้านั่นเองครับ 예, 하나님밖에 없더라고요. ไม่มีอะไรนอกจากพระเจ้าครับ 맞습니까? ใช่หรือเปล่าครับ 우리 인생에 뭐가 중요해요? ชีวิตเราอะไรสำคัญนะครับ 예, 하나님. ใช่ครับพระเจ้าครับ 저는 하나님이 굉장히 멀게 แต่ 느껴졌어요. ก่อนผมเคยคิดว่าพระเจ้าอยู่ไกลมาก 하나님은 너무 โอ้ 멀고 ยพระเจ้ารู้สึกว่าไกลเหลือเกิน 지금 내 현실이 가깝고 รู้สึกว่าสถานการณ์ความจริงตอนนี้มันใกล้กับ 예, เรา 내 문제가 ปัญหา 가깝고 เราตอนนี้มันใกล้กับเรา 그게 중요하고 그게 อันนี้ 컸지 สำคัญอันนี้ใหญ่กว่าเยอะ 하나님을 제가 크게 여기지 못했고 แต่ผมไม่เคยคิดว่าพระเจ้าใหญ่อะไรขนาดนั้น 하나님을 가깝게 여기지 ไม่ 못했다. เคยรู้สึกว่าพระเจ้าใกล้อะไรขนาดนั้น 근데 하나님은 그 일을 통해서 แต่ด้วยผ่านทางเหตุการณ์นั้น 내가 정말 크게 여기고 살아야 될 분이 하나님인 걸 알게 ผม 하셨고 ทำให้ผมได้รู้ว่าคนผู้ที่ใหญ่มากๆ แล้วผมควรจะมองว่าใหญ่คือพระเจ้า 정말 하나님과 내가 가까이 있다는 것을 알게 และ 됐어요. ได้รู้ว่าผมกับพระเจ้าจริง ๆ ใกล้กันมาก 여러분 정말 이 돌에 맞아 죽을 수밖에 없었던 이 여인이 ผู้หญิงคนนี้ที่จะต้องถูกคว้างด้วยก้อนหินตายเท่านั้น 예, 왜 간음을 했을까요? ทำไมเขาถึงได้ล่วงประเวณีครับ 왜 간음을 했을까요? ทำไมเขาถึงได้ล่วงประเวณี 자기 남편이 있는데 เขาก็มีสามีของเขานี่นะ 왜 간음을 했을까? แล้วเขาไปล่วงประเวณีทำไม 정말 그 자기가 살고 있는 그 남편과 행복했다면 ถ้าหากว่าเขามีความสุขกับการอยู่กับสามีของเขาอยู่แล้ว 참 내가 만날 수 없는 내 이런 남편을 만났구나. ถ้าคิดมีใจว่าฉันได้เจอกับสามีที่ไม่สามารถหาได้ที่ไหน 정말 내가 이렇게 부족하고 형편없는 여자인데 ทั้งที่ฉันเป็นผู้หญิงที่บกพร่องและไม่มีอะไรเล 내가 ย 이런 귀한 남편을 แต่ฉันได้พบกับ 만났구나. สามีที่มีค่ามาก 정말 내가 가질 수 없는 내가 아이들을 ๆ 가졌고 โอ้ฉันได้มีลูกๆที่มีค่าที่ฉันไม่ควรจะมี 내가 이룰 수 없는 가정을 ฉันได้มี 이루었구나. ครอบครัวที่ไม่ควรที่จะได้ 나는 이런 자격이 없는 ฉันไม่มี 사람인데 สิทธิ์เลย 여러분 그렇게 그 여인이 감사하고 행복했다면 ถ้าหากว่าผู้หญิงคนนี้เขามีใจขอบคุณและมีความสุขอยู่แล้ว 간음을 했겠어요 안 เขาจะ 했겠어요? ไปล่วงประเวณีอย่างนั้นไหมครับ 안 ก็คง 했겠죠. ไม่ครับ 근데 왜 간음을 แต่ 했어요? เขาไปล่วงประเวณีเพราะอะไรค 그 รับ 여자 행복했어요 안 했어요? ชีวิตตอนนั้นเขามีความสุขไหมครับ 행복하지 ไม่ 않았어요. มีความสุขครับ 모든 일이 짜증스러웠어요. หลายอย่างมันน่าหงุดหงิดไปหมดครับ 아 이놈의 남편은 왜 โอ้ย 이따위야? สามีคนนี้เนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ 아 지랄 같은 남편 만나 내 인생 아주 꼬였네. อ๋อเจอสามีที่เลวแล้วห่วยแตกอย่างนี้ทำให้ชีวิตฉันเละเทะ 돈도 잘 못 벌고 อ๋อหาเงินก็ไม่ดี 다른 남자들은 돈도 잘 버는데 ดูคนอื่นสิผู้ชายคนอื่นหาเงินเก่งกว่า 아, เขาอีก 내가 왜 이런 남편을 만나서 고생이야? ทำไมฉันต้องมาเจอสามีแบบนี้มันลำบากอย่างนี้เนี่ย 짜증스러웠어요. ว้ายน่าหงุดหงิด 불평스러웠어요. น่าบ่น 또 그리고 그 아이들을 보니까 แล้วเมื่อมองไปที่ลูก HAB를 닮아가지고 ๆว้ายพวกนี้มันเหมือนพ่อมันไปซะหมดเลย 쥐 받고 อยากเคอัวสักทีหนึ่ง 꼭 GAB하고 똑 닮았어. ดูสิมันเหมือนใครมันเหมือนพ่อมันเลย 그냥 그 아이들을 볼 때도 짜증스럽고 เห็นลูกก็รู้สึกหงุดหงิดอีก 그러니까 집안일을 깨끗하게 했겠어요 안 했겠어요? แล้วเขาจะทำงานบ้านอย่างตั้งใจอย่างสะอาดไหมครับ 당연히 집안일을 깨끗하게 안 แน่นอน 하겠죠. ว่าก็คงไม่ทำอย่างสะอาดอยู่แล้ว 예, 뭐 음식을 마음 써서 했겠어요 안 แล้ว 했겠어요? จะทุ่มเทใจในการทำอาหารไหมครับ 예, 뭐 음식을 마음 써서 절대 안 ก็ไม่ 하죠. ใช้ใจในการทำอาหารอะไรเลย 예, 아이들을 정말 잘 돌봤겠어요 안 จะ 돌봤겠어요? ดูแลลูกๆอย่างดีหรือเปล่าครับ 예, 안 ก็ไม่ได้ 돌봤겠죠. ดูแลลูกอะไรมากมาย 그래서 그 여자는 정말 행복하고 싶었죠. ผู้หญิงคนนี้เขาก็อยากมีความสุข 그 행복을 찾아서 แล้วเขาก็พยายามตามหาความสุข 이제 다른 남자를 แล้ว 만나 เขาก็เลยไปหาผู้ชายคนนี้ 그리고 간음을 한 겁니다. แล้วเขาก็ไปล่วงประเวณี 예, 그 여자는 간음을 할 수밖에 없었어요. ผู้หญิงคนนี้ได้แต่ล่วงประเวณีเท่านั้น 왜
그 여자의 마음에 기쁨과 감사와 행복이 เพราะ 없었어요. ในใจของผู้หญิงคนนี้เขาไม่มีความสุขไม่มีความขอบคุณไม่มีความยินดีอะไรเลย 그래서 간음을 하다 현장에서 붙잡혀서 돌에 맞아 죽을 수밖에 없어요. เขาจึงได้แต่ถูกจับในขณะที่ร่วมประเวณีอยู่แล้วจะต้องถูกขว้างด้วยก้อนหินตาย 내가 죽어야 อ๋อ 되는구나. ฉันต้องตาย 내가 이제 죽을 수밖에 ฉันได้แต่ต้อง 없구나. ตายเท่านั้น 그것도 현장에서 ก็ 잡혔으니까 ถูกจับคาหนังคาเขาแบบนี้ 내가 여기서 죽어야 ฉันจะต้องตายอ 되는구나. ยู่ตรงนี้แล้ว 아, 내가 왜 그랬을까? ทำไมฉันถึงได้ทำแบบนี้นะ 왜 내가 나를 믿었을까? ทำไมฉันถึงได้เชื่อตัวเองอย่างนี้นะ 그 여자는 항상 자기가 잘났다고 생각을 했어요. ผู้หญิงคนนี้เคยคิดมาตลอดว่าฉันเป็นผู้หญิงที่ดีกว่าใคร 자기가 똑똑하다고 คิดว่าฉันฉ 생각했고 ลาดกว่าใคร 자기의 생각이 항상 맞다고 คิดว่าความคิด 생각했기 ของฉัน 때문에 ถูกต้องกว่าใคร 내가 이렇게 해도 절대 나는 걸리지 않을 거라고 คิดว่า 생각합니다. ทำแบบนี้ไปก็คงไม่มีใครรู้จับไม่ได้หรอก 완벽하게 그 여자는 죄를 지을 수 있다고 คิดว่าผู้หญิ 생각했는데 งคนนี้จะทำโดยอย่างสมบูรณ์แบบ 잡힌 거예요. แต่ก็ถูกจับได้ 그리고 많은 증인들이 있는 거예요. แล้วก็มีพยานมากมาย 사람들이 돌멩이를 들고 와서 그 여자를 때리려고 이제 그래 했습니다. คนก็หยิบก้อนหินกันขึ้นมาจะคว้างใส่ผู้หญิงคนนั้น 근데 예수님이 끌고 와서 แต่ลากมาหาพระเยซู 시험을 냈습니다. แล้วก็ทดสอบพระเยซู 선생이여, อาจารย์เจ้าค่ะ 이 여자가 가늠하다 현장에서 잡혔나이다. ผู้หญิงคนนี้ถูกจับขณะที่ร่วมประเวณีอยู่ 모세는 이르기를 이런 여자를 돌로 치라 명하였거니와. โมเสสบอกเราว่าให้เอาหินคว้างผู้หญิงเช่นนี้ให้ตาย 당신은 뭐라고 하겠습니까? ท่านจะว่ายังไงในเรื่องนี้ 사람들은 그 예수님을 시험하려고 했어요. คนเนี่ยก็อยากจะทดลองพระเยซู 죽여라. บอกว่าฆ่า 뭐라고? 뭐 알아요? 원수를 사랑하라고 하더니만 ไหนบอกว่าต้องรักเพื่อนบ้านรักศัตรูไง 너 말을 아주 너 말하는 게 틀리네. โอ้ดูสิเธอพูดปากกับการกระทำทุกอย่างไม่เหมือน 너 กัน 완전 사기꾼이네. ไอ้ขี้โกง 에이, 같이 돌로 때려라. เอาหินคว้างใส่มันด้วยเลย 그 여자와 그 예수님을 같이 죽이려고 했어요. คิดที่จะฆ่าทั้งผู้หญิงคนนี้และพระเยซูไปพร้อม 죽이지 กัน 마라. ถ้าพระเยซูบอกอย่าคว้าง 모세는 그 율법에 이렇게 죽이라고 했는데 ก็ในกฎของโมเสสเนี่ยบอกให้เราฆ่าคว้างแบบนี้ 너는 죽이지 แต่ 말라고. คุณบอกว่า 이거 ไม่คว้างเหรอ 이거 하나님을 거역하는 อ๋อ 놈이네. นี่เป็นคนต่อต้านบัญญัติของพระเจ้านี่ 그래서 또 죽이려고 했는데 ก็จะเอาหินคว้าง 예수님 갑자기 땅에 엎드려서 글을 แต่พระ 쓰셨어요. เยซูก้มลงไปเขียนอะไรบางอย่างบนดิน 그리고 허리를 펴시면서 이야기하셨습니다. เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วพูดว่า 너희 중에 죄 없는 자가 이 여자를 쳐라 그래. ผู้ใดในพวกท่านที่ไม่มีผิดก็ให้เอาหินคว้างคนผู้หญิงคนนี้ก่อน 돌로 치긴 치는데 ก็คว้างได้นะ 죄 없는 자가 쳐라. แต่ใครไม่มีผิดเลยก็คว้างสิ 아무도 그 여자를 돌로 칠 수가 ก็ไม่ 없었어요. มีใครกล้าคว้างเลยสักคนครับ 왜냐하면 그들도 다 마음에는 죄가 เพราะพวก 있었고 เขาเองทุกคนก็รู้ตัวว่ามีบาปอยู่ในใจ 겉으로는 그 여자처럼 그렇게 가늠하지 아니했다 할지라도 ถึงแม้ดูจากผิวเผินภายนอกก็ไม่ได้ไปล่วงประเวณีเหมือนผู้หญิงคนนี้ 그들 마음에는 다 죄가 있었기 แต่ใน 때문에 ใจของพวกเขาทุกคนก็มีบาปกันอยู่ 아무도 그 여자를 돌로 칠 수가 ไม่ 없었어요. มีใครจะคว้างหินใส่ผู้หญิงคนนั้น 사람들이 다 그 돌을 하나둘씩 내려놓고 떠나갔습니다. คนก็เริ่มวางก้อนหินลงทีละคนสองคนแล้วเริ่มเดินออกไป 그리고 예수님이 얘기하셨습니다. แล้วพระเยซูก็พูด 너를 정죄한 자가 없느냐? ไม่มีใครเอาโทษเจ้าหรือ 예, 없나이다. ไม่มีท่านไม่มีเจ้าค่ะ 예수님 그랬습니다. 나도 너를 정죄하지 아니하노니. แล้วพระเยซูก็บอกเราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกัน 가서 다시는 죄를 범치 말라. จงไปเถิดและอย่าทำผิดอีก 여러분 예수님은 그 여자에게 가서 다시는 죄를 범치 말라고 하셨습니다. พระเยซูได้บอกกับผู้หญิงคนนี้ครับว่าอย่าจงไปเถิดและอย่าทำผิดอีก 그것은 율법을 주신 것이 아니에요. ตอนนี้นะครับพระเยซูไม่ได้ให้กฎกับเขา 네가 죄를 범치 말아라는 법을 준 것이 ไม่ได้ให้ก 아니고 ฎว่าเธออย่าไปทำผิดอย่างนี้อีกนะ 예를 들어서 식사하세요라고 누가 저에게 이야기한다면 ถ้าหากว่ามีใครบางคนบอกกับผมว่าทานข้าวค่ะ 나에게 식사하세요라고 말했다면 ถ้าเขาบอกกับผมว่าทานข้าว 그 말은 무슨 뜻이죠? นั่นแปลว่าอะไรครับ 예, 밥이 이미 준비되어 แปล 있다는 ว่า 거죠. ข้าวพร้อมแล้วนั่นเองครับ 맞아요, 맞아요. ใช่หรือเปล่าครับ 여기 대국교회 사모님이 목사님 식사하세요 그렇게 저에게 말했다면 สโมนิมที่โบสถ์ไทยเนี่ยบอกอาจารย์ทานข้าวค่ะ 그건 식사가 이미 준비되어 있다는 นั่น 거거든요. แปลว่าเขาเตรียมข้าวอาหารไว้พร้อมแล้ว 맞죠? ใช่หรือเปล่าครับ 가서 다시는 죄를 범치 말라고 예수님 말씀하신 ตอนนั้น 것은 ที่พระเยซูบอกว่าจงไปเถิดและอย่าทำผิดอีกนั้น 무슨 말일까요? แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ 그 여자에게 죄를 범치 말라고 말씀하신 ไม่ 것이 ได้ 아니에요. สั่งกับผู้หญิงคนนี้ว่าอย่าไปทำอีกนะ 그 여자가 다시는 죄에 빠지지 않도록
예수님께서 일을 다 하셨다는 แต่ 거예요. พระเยซูกำลังบอกกับเขาว่าฉันทำไว้ให้เธอแล้วนะ เพื่อไม่ให้เธอจมในบาปอีก 죄에 다시는 빠지지 않도록 누가 일했다는 거예요? แปลว่าใครได้ทำเพื่อผู้หญิงคนนี้ไม่ให้จมในบาปอีกครับ 예수님이 다 하셨다는 พระเยซูได้ 거예요. ทำไว้ให้แล้วนั่นเอง 다시는 죄를 범치 않도록 예수님이 다 준비하신 거예요. พระเยซูได้เตรียมมาไว้ไม่ให้เขาจมในบาปอยู่ในบาปนั้นอีก 어떻게요? ยังไงครับ 그 마음을 그 여자의 마음을 คือใจของผู้หญิงคนนั้น 감사와 기쁨과 행복으로 가득 채워 คือ 주셨다는 ทำให้ 거예요. ใจผู้หญิงคนนี้เต็มไปด้วยความขอบคุณและความยินดีความสุขนั่นเอง 제가 말씀드렸죠. ผมได้บอกแล้วใช่ไหมครับ 내가 물에 빠져 죽었어야 되는데 ผมจะต้องจมน้ำตาย 살아서 แต่พอผมมีชีวิตรอด 우리 아이들을 봤어요. แล้วไปกลับไปเจอลูกของผม 우리 아이들과 같이 밥을 แล้วนั่ง 먹는데 กินข้าวกับลูกผม 그 아이들을 볼 때 제 마음이 어땠어요? แล้วเมื่อเห็นลูกเหล่านั้น ผมมีใจยังไง 짜증 났어요? ผมหงุดหงิดหรอครับ 아 왜 이렇게 밥이 맛이 없어? ทำไมข้าววันนี้ไม่อร่อยเลย 아 왜 우리 아이들을 너들 왜 이렇게 공부를 못해? ทำไมพวกเธอเป็นอย่างนี้เนี่ยทำไมเรียนก็เรียนไม่รู้เรื่อง 짜증이 หงุ 났을까요? ดหงิดใส่พวกเขาแบบนี้หรือเปล่าครับ 아니에요. ไม่ครับ 내가 죽었어야 됐는데 เฮ้ยเราจะต้องตายไปแล้ว 이 아이들을 다시 볼 수 없었는데 ที่จริงเราไม่น่าจะได้มาพบเด็กเหล่านี้ 이 แล้ว 아이들을 다시 แต่เราได้มา 만났구나. เจอลูกๆอีกครั้งหนึ่ง 그냥 보는 것만 해도 감사하고 แค่เห็นก็รู้สึกขอบคุณมากเลยครับ 그렇죠? ใช่หรือเปล่าครับ 예, 모든 것이 ใช่ค 감사했어요. รับตอนนั้นใจผมมันทุกอย่างมันน่าขอบคุณไปหมด 내 마음이 감사하더라는 거예요. ใจผมมันเต็มไปด้วยความขอบคุณ 여러분 그 여자의 마음이 감사로 가득 찼어요. ในใจของผู้หญิงคนนี้ก็เต็มไปด้วยความขอบคุณครับ 여러분 사람의 마음은 감사하고 행복하면 ทุกท่านครับใจคนเราถ้าเต็มไปด้วยความขอบคุณหรือความสุขเนี่ยนะครับ 마음에 면역이 생겨요. มันจะมีภูมิคุ้มกันเกิดในใจของเรา 무슨 면역이 생기냐면 ภูมิคุ้มกันอะไร 죄를 이길 수가 있어요. ภูมิคุ้มกันเอาชนะบาป 예, 유혹도 이길 수 เอา 있어요. ชนะสิ่งยั่วยวนหรือล่อลวง 제가 말씀드렸죠. ผมได้บอกไปแล้วว่า 정말 예, 구원을 받기 전에 마약 속에 있던 그런 청년들. อย่างคนหนุ่มสาวที่เคยเสพยาติดยาอยู่ในช่วงก่อนได้รับการชำระบาป 그들이 구원을 받고 저희들 이제 교회에서 같이 신앙을 하는 พอ 동안 เขาได้รับการชำระบาปแล้วเข้ามาอยู่ในคริสตจักรของเราและใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญา 예, ณ 예배당 공사도 했지만 ทำงานอาสาสร้างโบสถ์ด้วย 신앙의 훈련을 받고 전도자도 되고 แต่พวกเขาก็ได้รับการฝึกฝนทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณแล้วได้เป็นผู้เผยแพร่ด้วย 예, 이제 그 결혼을 해서 가정을 이루어서 아이가 2명, 3명씩 이렇게 아주 행복하게 แล้ว 살고 ก็ 있어요. แต่งงานมีครอบครัวมีลูกคนละ2 คน3 คนอย่างมีความสุข 제가 물었어요. ผมถามเขา 왜 다시 마약에 안 ทำไม 빠지냐? ไม่ไปเสพยาอีก 마약 생각 안 나냐? ไม่คิดถึงยาเหรอ 왜 가끔 생각이 납니다. เขาก็บอกว่าอ๋อบางครั้งก็มีคิดบ้างครับ 근데 왜 다시 안 แล้วทำไมไม่ไป 돌아가지? เสพยาอีกล่ะ 저는 지금 사는 이 삶이 너무 เพราะ 행복합니다. ว่าชีวิตตอนนี้ของผมชีวิตนี้แบบเนี้ยก็มีความสุขแล้วครับอาจารย์ 옛날에 같이 저와 있던 그런 같이 나쁜 짓을 했던 친구들은 다 죽고 총에 맞아 죽고 감옥에 갔습니다. เพื่อนๆกลุ่มเดียวกันที่เคยอยู่กับผม ส่วนใหญ่ก็โดนปืนยิงตายแล้วก็ไปติดคุกกัน 저는 이 แล้ว 교회를 만나서 구원을 받고 이렇게 가정을 이루어서 แต่ผม 삽니다. ได้เจอกับที่โบสถ์แล้วผมก็ได้รับการชำระบาปได้มีครอบครัวอยู่ในนี้ 지금 제가 이 아이들과 함께 너무 행복하기 ผมมี 때문에 ความสุขกับการอยู่กับครอบครัวแบบนี้ครับ 이 행복을 ความสุขแบบเนี้ย 예, 그 마약에 뺏기고 싶지 ผ 않습니다. มไม่อยากจะเอาให้ยาเสพติดไป 정말 이 감사를 ผมความขอบคุณเนี้ย 하얀 가루에 뺏기고 싶지 ผมไม่อยาก 않습니다. จะถูกไอ้ผงขาวๆนั้นแย่งไป 정말 감사하고 행복하면 ในใจเมื่อมีความขอบคุณและมีความสุขนะครับ 예, 그 마약의 유혹을 이기더라고요. สิ่งอะไรมายั่วยวนมันก็ชนะได้ 감사하고 행복하면 ถ้ามีความขอบคุณและความสุข 죄를 이기더라는 거죠. ก็ชนะความบาปครับ 맞습니까? ใช่หรือเปล่าครับ 예, 그 여자 정말 감사하고 행복하면 ผู้หญิงคนนี้เมื่อมีความขอบคุณและมีความสุข 죄에 빠지지 않죠. เขาก็ไม่จำเป็นต้องจมอยู่ในบาปเลย 왜요? เพราะว่าอะไรครับ 마음에 이미 죄를 이기고 유혹을 이길 수 있는 면역이 들어온 เพ 거예요. ราะว่าในใจนั้นมีภูมิคุ้มกันที่จะเอาชนะสิ่งยั่วยวนสิ่งที่เป็นบาปในใจของ 예수님은 เรา 그 여인의 마음 속에 이미 죄를 이길 수 있는 그 면역을 넣어준 거예요. พระเยซูได้ใส่ใจนั้นคือภูมิคุ้มกันนั้นลงไปในใจของผู้หญิงคนนี้เอาชนะบาปนั้นไว้แล้ว 이해가 되십니까? เข้าใจหรือเปล่าครับ 그래서 가서 다시는 죄를 범치 พระเยซู 말라고 พู 했어요. ดคำว่าจงไปเถิดและอย่าทำผิด 그러면 그 여자는 어떻게 해서 그 기쁨과 감사와 행복을 갖게 되었습니까? แล้วผู้หญิงคนนี้เขามีความขอบคุณและมีความยินดีความสุขได้ยังไงครับ 제 그 얘기만 짧게 말씀을 좀 드리려고 ผมอยากจะลองเล่าตรงนี้สั้นๆนิดหนึ่งครับ PPT를 좀 ผมเตรียมส 준비했는데요. ไลด์มานิดหนึ่งนะครับ
이제 모세라는 사람 아시죠? เรารู้จักคนที่ชื่อว่าโมเสสใช่ไหม 예, ครับ 모세는 예수님 오시기 1492년 전에 시내산에서 십계명 두 돌판에 십계명을 받았습니다. โมเสสนั้นเป็นคนที่ได้รับบัญญัติ10ประการจากบนภูเขาซีนายก่อนที่พระเยซูจะมาประสูติบนโลกนี้ 1,492 ปี 십계명만 받은 것이 아니고 ไม่ได้รับมาแค่บัญญัติ10 여러분 ประการ 총 เท่านั้น 율법은 몇 개인지 아십니까? รู้ไหมครับธรรมบัญญัติมีทั้งหมดกี่ข้อ 예. 몇 개요? เท่าไหร่นะครับ 예, 율법은 십계명을 포함해서 총 613개의 계명이 있다고 합니다. คือธรรมบัญญัติเนี่ยถ้ารวมบัญญัติ10ประการด้วยทุกอย่างเนี่ยจะรวมกันได้613ข้อ 율법이 613가지 계명 중에 ในจำนวน613ข้อเหล่านั้น 248개는 하라, 뭘 하라는 얘기고 248ข้อเนี่ยบอกว่าต้องทำอย่างนี้ 365개는 하지 말라는 거예요. ส่วน365ข้อเนี่ยบอกว่าห้ามทำอย่างนี้ 유대인들은 그런 얘기를 합니다. คนยิวเขาก็จะบอกว่า 사람 몸에 있는 모든 뼈의 숫자는 กระดูกทั้งหมดที่อยู่ในร่างกายของคนเรา 총 206개라고 합니다. มีอยู่206ชิ้น 그런데 이 머리에 있는 뼈가 하나가 아니고 여러 개로 이렇게 하나를 이루었기 때문에 แต่เนื่องจากว่าหัวกะโหลกกระดูกเนี้ยมันไม่ได้เป็นแค่กระดูกชิ้นเดียวมันรวมกันหลายชิ้นเป็นก้อนหนึ่ง 그 숫자까지 치면 ถ้ารวมทั้งหมดนี้ด้วย 248개라고 합니다. เขาก็บอกว่ามีอยู่248 그래서 ชิ้น 그 말은 뭐냐면 ซึ่งเขาบอกว่า 유대인들은 คืออัน 이야기하기를 นี้คนยิวพูดนะครับ 이 계명은 613가지의 계명은 คือบัญญัติทั้งหมด613ข้อนี้ 우리가 365일 매일매일 우리의 일상 속에서 늘 이렇게 기억하고 지키고 살아야 되는 계명이라고 합니다. เป็นบัญญัติที่เราจะต้องรักษาและถือตามนี้ตลอดทุกวันในตลอด1ปี365วันแบบนี้อยู่เสมอ 그래서 모세가 이제 십계명을 시내산에서 받았는데 โมเสสได้รับบัญญัติ10ประการนี้ลงมาจากภูเขาซีนายครับ 이제 그런데 그것을 지키는 사람이 있었어요, 없었어요? แต่ลงมามีใครรักษากันได้ไหมครับ 아무도 없었어요. ไม่มีเลยครับ 예, 십계명을 받고 내려오는 첫날부터 다 어겼습니다. ตั้งแต่วันแรกที่ถือหินนั้นลงมาเนี่ยก็ผิดกันทั้งหมดแล้วครับ 사실을 예수님 오실 때까지 거의 한 1500년 동안 이 율법을 지킨 사람은 단 한 명도 แล้ว 없었어요. ตลอดพันเกือบ500 ปีตั้งแต่ที่รับมาจนถึงพระเยซูเนี่ยไม่มีใครรักษาได้แม้แต่คนเดียวครับ 613가지 말고 한 두 가지만 한번 얘기해 볼게요. ผมจะไม่พูด613ข้อแล้วกันลองพูดถึง2ข้อ 여러분이 613가지 다 못 지켰지만 못 지켰지만 613ข้อเรารักษากันไม่หมดอยู่แล้ว 두 가지 계명만 한번 보겠습니다. แต่เราจะลองดูแค่2ข้อครับ 예수님 말씀하셨어요. พระเยซูตรัสบอกว่า 살인치 말라 하였다는 것을 너희가 들었으나 ท่านทั้งหลายได้ยินโบราณว่าอย่าฆ่าคน 여러분 십계명 중에 살인치 말라는 게 있어요, 없어요? ในบัญญัติ10ประการมีเขียนไว้ไหมครับว่าอย่าฆ่าคน 여러분 살인했어요, 안 했어요? และทุกคนฆ่าคนไหมครับ 예, 실제로 이제 사람을 죽인 적은 없잖아요. แต่เราไม่เคยไปแทงใครหรือฆ่าคนจริงๆกันใช่ไหมครับ 그래서 사람들은 나는 율법 다 지켰어 이렇게 얘기했어요. คนส่วนใหญ่ก็เลยบอกว่าโอ้ฉันก็รักษาบัญญัติแล้วนี่ไง 예수님 이야기하셨어요. แต่พระเยซูจึงบอกว่า 나는 너에게 이르노니 แต่เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า 형제를 미워하는 자마다 이미 살인한 자라고 ผู้ 얘기했어요. ใดโกรธพี่น้องของตนก็เท่ากับฆ่าเขาแล้ว 그냥 미워하기만 해도 그건 내가 아무것도 안 했어도 미워하기만 해도 사람을 ถึง 죽이고 แม้เราไม่ได้ไปทำอะไรเขานะครับ แค่เกลียดเขาก็ถือว่าฆ่าคนเหมือนกัน 그러면 여러분 미워한 적 있어요, 없어요? ถ้าอย่างนั้นพวกคุณเคยเกลียดไหมครับ 예, 그러면 살인한 거야, 하는 ถ้า 거예요. อย่างนั้นเท่ากับพวกคุณได้ฆ่าคนไหมครับ 예, 율법을 어긴 거죠. แปลว่าเราได้ทำผิดบัญญัติเหมือนกัน 살인치 말라는 그 계명을 บัญญัติ 어겼는데 ที่บอกว่าอย่าฆ่าคนเราก็ทำผิดครับ 한 번만 어겼어요, 아니면 많이 어겼어요? แล้วเราผิดแค่ครั้งเดียวหรือหลายครั้งครับ 여러분들도 미워하십니까? ทุกท่านเองก็เกลียดคนอื่นเป็นหรอครับ 나는 아르헨티나 사람들만 미워하는 줄 알았어요. คิดว่ามีแต่คนอาร์เจนตินาเป็นอย่างนี้ 여기 태국 사람들도 미워하네요. คนไทยก็มีความเกลียดกันเยอะเหมือนกัน 저는 한국 사람들만 미워하는 줄 알았는데. ผมคิดว่าคนเกาหลีเท่านั้นที่จะเกลียดอย่างนี้ 여러분들도 미워하시네요. แต่คนไทยเองก็เกลียดใช่ไหมครับ
저와 여러분 똑같네요. หมายความว่าผมกับคุณก็เหมือนกันใช่ไหมครับ 이미 율법을 어겼어요. เราทุกคนได้ผิดบัญญัติกันครับ 살인치 말라는 그 한 계명을 봤을 때 เมื่อมองแค่ข้อเดียวเลยนะครับ อย่าฆ่าคน 이미 우리는 살인을 한 자예요. เราก็เป็นคนที่ฆ่าคนแล้ว 몇 번? กี่ครั้งครับ 셀 수도 없이 많이. นับไม่ได้ครับ 자, 또 예수님 แล้ว 말씀하셨어요. พระเยซูก็พูดอีกครับ 가늠치 말라 했다는 것을 너희가 들었으나 ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งโบราณกล่าวว่าอย่าล่วงประเวณีผัวเมี 나는 ย 너에게 เขา 이르노니 แต่เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า 여자를 보고 음욕을 품는 자마다 마음에 이미 가늠하였느니라. ผู้ใดที่มองผู้หญิงและเกิดใจกำหนัดในหญิงนั้นก็เท่ากับล่วงประเวณีกับเขาแล้ว 아무것도 안 했어도 ท่านไม่ได้ไปทำอะไรเลย 와 แต่ 예쁘다. โอ้สวยจังเลย 와 예쁘다. ว้าสวย 아, 이미 가늠하였느니라. แล้วก็ล่วงประเวณีเรียบร้อยในใจแล้ว 몇 번? กี่ครั้งครับ 한 번? ครั้งเดียว 셀 수도 없이 많이. โอ้เต็มไปหมดเลย 그러면 남자만 그래요? ผู้ชายอย่างเดียวเหรอครับที่เป็นอย่างนี้ 여자는 안 그래요? ผู้หญิงไม่คิดเลย 우와 멋있게 생겼다. 잘생겼다. คนนี้หล่อจังเลย คนนี้เท่จังเลย 아 잘생겼다. 성경 뭐라고 말하고 있어요? พระคัมภีร์บอกว่าไงครับ 이미 마음에 가늠하였느니라. ก็ล่วงประเวณีในใจแล้ว 그럼 몇 번? กี่ครั้ง 셀 수도 없이 많이. นับไม่ถ้วนครับ 그래서 다윗은 이야기했습니다. ดาวิดจึงบอกว่า 시편 40편에서 ในสดุดีบทที่ 시편 40편 12절 말씀에서 4ในบทที่ 40 ข้อที่ 12 내 죄악이 내 머리털보다 많다고 했어요. บาปของข้าพเจ้ามากยิ่งกว่าเส้นผมบนหัว 여러분이 머리털 숫자를 셀 수 있다면 ทุกท่านถ้านับเส้นผมบนหัวได้ 여러분의 죄를 다 셀 수 있을 거예요. ก็คงจะนับบาปของพวกคุณได้ทั้งหม 다시 ด 말하면 셀 수 없이 많은 죄를 가지고 있다는 거예요. คือหมายความว่าเรามีบาปแบบนับไม่ถ้วนนั่นเอง 그 중에 여러분들이 죄에 대한 가책을 가지고 있는 그런 죄는 이제 눈썹만큼의 양도 안 되는 거예요. แต่บาปที่พวกคุณรู้สึกว่าผิดหรือรู้สึกว่าบาปเนี่ยคุณรู้สึกกันแค่เท่าหนวดตรงคิ้วเท่านั้นเอง 머리털보다 더 많은 죄를 ทั้ง 가지고 ที่ 있는 ความเป็นจริงบาปของพวกคุณมากยิ่งกว่าเส้นผมบนหัว 그래서 율법을 이 예수님 오실 때가 1500년 동안 지킨 사람은 단 한 명도 없었어요. เพราะฉะนั้นจนพระเยซูลงมาตั้งแต่มีธรรมบัญญัติ1,500 ปีเนี่ยไม่มีใครรักษาได้เลยสักคน 그래서 다 죄의 삭은 사망이기 때문에 죽어야 되는데 เนื่องจากค่าจ้างของความบาปคือความตายทุกคนก็เลยต้องตายหมด 하나님은 다시 모세를 불러서 พระเจ้าจึงได้เรียกโมเสสมาอีกครั้ง 계명을 주실 때에 ตอนที่พระเจ้าให้บัญญัติ 죄를 씻는 방법도 가르쳐 พระเจ้า 주셨어요. ได้สอนวิธีการล้างบาปให้ด้วย 그게 바로 성막이에요. แล้วนั่นก็คือที่เรียกว่าพลับพลา 율법을 어겼을 때 ตอนที่ทำผิดบัญญัติ 이 성막을 통해서 그 죄를 깨끗하게 다 씻으라고 했어요. เขาก็บอกว่าให้ล้างบาปออกโดยผ่านทางพลับพลานี้ 지금 여러분 보시는 그 저게 이제 성막의 พลับพลา 모습이에요. คือตามรูปนี้เลยนะ 이제 ครับ 죄를 율법을 어긴 사람들이 그 성막에서 죄를 씻는 거죠. คนที่ทำผิดบัญญัติเขาก็จะไปที่พระพลานี้เพื่อที่จะล้างบาปตัวเอง 이제 모양은 이제 저렇습니다. รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ 이제 이 문을 통해서 들어가면 ผ่านประตูด้านหน้าเข้าไป 번제단이 있고 ก็จะเห็นแท่านบูชา 물두멍이 있고 แล้วก็มีขันน้ำ 이제 성소가 있습니다. แล้วก็จะมีวิสุทธิสถาน 이제 성소 안에는 ข้างในวิสุทธิสถาน 이제 그 지성소가 있습니다. จะมีอภิสุทธิสถาน 그 지성 제일 안쪽에는 ด้านในสุดของอภิสุทธิสถาน 이제 율법 십계명 돌판과 또 만나와 또 아론의 지팡이를 담은 그 법궤가 있습니다. จะมีหีบพันธสัญญาซึ่งข้างในนั้น มันจะมีมานาแล้วก็มีไม้เท้าของอาโรนและบัญญัติ10ประการอยู่ในนั้น 그리고 지성소에 그 성소에는 이제 그 촛대와 그다음에 떡상 그 향단 그리고 떡상이 있습니다. แล้วก็ที่วิสุทธิสถานเนี่ยมันก็จะมีทั้งคันประทีปโต๊ะเครื่องหอม แล้วก็โต๊ะขนมปัง 그리고 그 앞에는 물두멍이 있고 또 제일 앞에는 번제단이 있죠. ซึ่งด้านหน้าสุดของข้างหน้าเลยเนี่ยก็จะมีที่บอกมีขันน้ำแล้วก็มีท่านเครื่องเผาบูชา 여러분 그 배치된 모습을 보면 ถ้าเราดูการเรียงลำดับของเครื่องเหล่านี้ทั้งหมด 예, 이 십자가의 정확하게 십자가의 모양을 가지고 มัน 있죠. จะเป็นรูปไม้กางเขนตั้งแต่แรกครับ 번제단은 그 의미가 있습니다. คือท่านบูชาก็มีความหมายของมัน 그 예수님의 그 희생 십자가의 그 희생을 이야기하고 ท่าน 있습니다. บูชานั้นหมายถึงการเสียสละของพระเยซูบนไม้กางเขน 예, 그 물두멍은 우리의 그 더러움을 씻는 이제 그 뭡니까 정결함을 이야기하고 ส่วน 있죠. ขันน้ำนั้นกำลังพูดถึง
การชำระล้างก็คือล้างความสกปรกของเรา 그리고 촛대는 바로 예수님은 세상의 빛이라는 คั 것을 นประทีปนั้นกำลัง 의미하고 หมายถึงพระเยซูซึ่งเป็นแสงสว่าง 있습니다. 이 향단은 하나님과 우리 사이에 그 예수님은 중보자다. โต๊ะเครื่องหอมนั้นหมายถึงพระเยซูเป็นคนกลางระหว่างเรากับพระเจ้านั่นเอง 그리고 떡상은 예수님 우리에게 생명의 떡이라는 것을 의미하고 โต๊ะ 있습니다. ขนมปังนั้นหมายถึงพระเยซูทรงเป็นขนมปังแห่งชีวิตในชีวิตของเรา 그리고 이 법궤는 하나님의 뭡니까? 하나님의 심판을 의미하고 ส่วน 있고 หีบพันธสัญญาหมายถึงการพิพากษาของพระเจ้า 예, 하나님의 존재를 이야기하고 ก็ 있습니다. กำลังพูดถึงพระเจ้าอยู่นั่นเอง 다시 말하면 법궤에 있는 모든 물건들은 ทุกอย่างที่อยู่ในพระพลานี้ 무엇을 의미하고 กำ 있냐면 ลังหมายถึงอะไรนั่นเอง 예수님을 의미하고 กำ 있습니다. ลังบ่งบอกถึงพระเยซูตั้งแต่แรก 그리고 배치된 모양도 십자가를 의미하고 ตั้งแต่การวางตำแหน่งเนี่ยก็วางเป็นรูปไม้กางเขนตั้งแต่แร 이제 ก 그래서 이 성막을 통해서 죄를 지은 사람이 죄를 씻는 이야기죠. มันเป็นเรื่องที่คนที่ทำผิดบาปมาล้างบาปที่พระพลานี้ 자, 그럼 죄를 지은 사람들이 어떻게 죄를 씻는지 한번 영상을 한번 ถ้าอย่างนั้น 보겠습니다. เราลองมาดูวิดีโอสักนิดหนึ่งว่าคนที่เขาทำบาปผิดเนี่ยปกติเขาล้างบาปกันยังไงในสมัยนั้น This man is you and I, the sinner. He brings the innocent lamb, a picture of our Lord Jesus Christ. This is what they do in the Old Testament. He brings it to the priest. The priest represents God's eyes. And God's eyes that is thrice holy examines not us, but our lamb. It's not a question of how good you are. It's a question of how good your lamb is. It's obvious why you are there. You have sinned. So he checks out, the lamb is good. You and I place our hands upon the lamb. It's like when you trust in Christ, you place your hands on him at the cross. All your sins goes into the lamb. That's what happened at the cross. And at the cross, all of Christ's holiness and righteousness goes into you. Amen. And the priest hands you the knife and you kill the lamb. It's our sins that put Jesus at the cross. So that we always remember that. Amen. The lamb dies in our place. The innocent lamb dies under the fires of judgment. But you walk away with the favor of God, the blessings of God, with the promises of God. Amen. Hallelujah. You have something you never had before when you came. 예. 뭐 여러분들 잘 또 아시는 분들은 아실 것이고 หลายท่านที่รู้อยู่แล้วก็น่าจะรู้นะครับ 이 다음 영상 ขอ 다음 ดูภาพถัดไปเลยนะครับ 이제 그 영상에서 보신 것처럼 เหมือนอย่างที่เห็นในวิดีโอ 죄의 삭은 사망입니다. ค่าจ้างของความบาปคือความตายครับ 그런데 성경 뭐라 하냐면 피 흘림이 없은즉 사함이 แต่พ 없다. ระคัมภีร์เนี่ยบอกว่าถ้าไม่มีเลือดไหลออกแล้วก็จะไถ่บาปล้างบาปไม่ได้ 그래서 เลย 육체의 생명은 피에 있으므로 피가 죄를 사한다고 했습니다. เพราะว่าชีวิตของเนื้อหนังอยู่ในเลือดจะต้องมีเลือด 그래서 เพื่อที่จะล้างบาป 죄를 지은 사람이 자기가 피 흘리고 죽어야 되는데 ที่จริงคนที่ทำบาปผิดเนี่ยเขาจะต้องหลั่งเลือดเองแล้วตายเอง 이제 그 죄 없고 흠 없는 어린 양을 끌고 와서 แต่ไปเอาลูกแกะที่ไม่มีตำหนิมา 이제 그 손으로 머리에 안수해서 แล้วทำการเอามือวางบนหัวของลูกแกะนั้น 예, 그 죄를 넘깁니다. แล้วทำการย้ายบาปของตัวเองไปที่แกะนั้น 죄는 무게도 없고 색깔도 없습니다. ซึ่งบาปนั้นจริงๆมันก็ไม่มีน้ำหนักไม่มีสีไม่มีอะไร 하나님의 약속이에요. แต่มันเป็นเพียงแค่สัญญาของพระเจ้า 그 죄를 범한 사람이 그 머리에 그 양의 머리에 염소의 머리에 손을 얹을 때 ตอนที่คนที่ทำผิดบาปนี้เขาเอามือวางบนหัวของแกะตัวนี้ 죄가 넘어간다고 되어져 있어요. บาปย้ายไปอยู่ที่แกะตัว 그래서 นั้น 반드시 그 속죄 제물을 죽이기 전에 เพราะฉะนั้นก่อนที่จะฆ่าแกะหรือว่าเครื่องบูชาตัวนี้ 예, 안수를 반드시 해야만 จะต้อง 됩니다. ทำการเอามือวางบนหัวมันทุก 예, ครั้ง 그래야만 죄가 เพราะว่าต้อง 넘어가서 ย้ายบาปไปก่อน 그 제물이 죽어서 죄를 씻는 หลัง 것이죠. จากนั้นค่อยเชือดมันเพื่อที่จะให้ล้างบาปนั้น 그래서 그 양을 잡아서 ทำการเชือดเสร็จ 예, 그 피를 가지고 번제단 네 뿔에 뿌립니다. ก็นำเอาเลือดเนี่ยมาทาที่เชิงงอนทั้งสี่ข้างของท่านบูชา 나머지 그 피는 번제단 그 다리에 붓습니다. ส่วนเลือดที่เหลือก็จะเทลงไปด้านล่างของท่านบูชา 왜 네 뿔에 바릅니까? ทำไมต้องทาเลือดไว้สี่มุมของท่านบูชา 예, 예레미야 17장 1절에 보면 ถ้าดูในพระคัมภีร์เยเรมียบทที่17ข้อที่1
유다의 죄는 금강석 끝 철필로 기록되되 จะบอกว่าบาปของยูดาห์นั้นถูกจารึกไว้ด้วยปากกาเหล็กปลายเพชร 그들의 마음판과 그들의 재단 뿔에 새겨졌다고 그랬어요. แล้วก็ถูกจารึกลงไปบนแผ่นแห่งจิตใจและบนเชิงงอนแท่นบูชา 모세가 이 땅에 만든 성막은 하늘에 있는 참 성막의 모형을 만든 것입니다. ซึ่งพระพานี้ที่โมเสสสร้างขึ้นมาเป็นต้นเป็นแค่แบบจำลองจากที่บนสวรรค์ 그래서 하늘나라에 있는 그 번제단에 진짜 번제단에는 ซึ่งพระพลาของจริงแท่นบูชาของจริงที่อยู่บนสวรรค์ 인류의 범한 모든 죄가 다 기록이 되어져 있다는 거예요. จะมีบาปของโลกคนในโลกนี้ทั้งหมดจารึกตรงนั้น 그래서 그 어린 양의 피로 번제단 뿔에 바르는 것은 ที่นำเอาเลือดของลูกแกะไปทาบนเชิงงอนนั้น 그 사람의 죄값이 집을 되었다는 것을 말하고 ก็ 있다. กำลังหมายความว่าได้จ่ายค่าความบาปของคนคนนั้น 하나님 แล้ว 앞에 그들의 죄가 지불이 됐다는 것을 หมายความว่าพวก 의미하고 เขา 있고 ได้จ่ายค่าความบาปต่อหน้าพระเจ้าแล้ว 나머지 피를 그 번제단 그 다리에 뿌리는 것은 ส่วนที่เอาเลือดที่เหลือเทลงไปที่ข้างล่างแท่นบู 그 ชา 밑에는 흙이죠, 땅이죠. ด้านล่างนั้นเป็นพื้นดินครับ 그 흙이나 땅은 우리를 이야기하고 ซึ่งพื้นดิน 있습니다. นั้นกำลังหมายถึงเรานั่นเอง 예, 죄는 두 군데에 발려야 되는데, 바- 그 피는 두 군데에 뿌려져야 เลือด 되는데, เนี่ยจะต้องถูกทาอยู่สองที่ 예, 번제단 뿔에도 뿌려져야 되고, ซึ่งก็คือบนเชิงงอนแท่นบูชา 우리의 마음에도 แล้วก็บ 뿌려져야 นแผ่นแห่งใจ 됩니다. ของเรา 이해가 되시죠? เข้าใจใช่ไหมครับ 예, 제가 시간이 없기 때문에 다른 이야기는 조금 생략을 하고 เราอาจจะไม่ได้ 있습니다. มีเวลาผมก็จะข้ามไปนะครับ 예. 그리고 이제 1년에 한 번 백성들의 죄를 위해서 제사를 드립니다. แล้วก็จะมีการทำพิธีล้างบาปปีละหนึ่งครั้งเพื่อประชาชน 예, 그때는 이 대제사장이 백성들을 대신해서 그 산 염소의 머리에 안수를 합니다. ซึ่งถ้าเป็นพิธีนี้เนี่ยจะต้องมีตัวแทนเรียกว่ามหาปุโรหิต เป็นคนเอามือวางบนหัวแกะคนเดียว 그러면 그 사람의 그 대제사장의 죄만 넘어가는 것이 아니라 이제 모든 백성들의 죄가 다 넘어가는 ซึ่ง 것입니다. ความบาปเนี่ยไม่ใช่แค่ความบาปของมหาปุโรหิตเท่านั้นที่ย้ายไปอยู่ที่แก่ตัวนั้น แต่เป็นความบาปของประชาชนทั้งหมดย้ายไปอยู่ที่แก่นั้น 그래서 이제 그 피로 죄를 씻고 แล้วทำการล้างบาปด้วยเลือดนั้น 백성들의 그 1년 동안 지은 모든 죄를 씻고 คือล้างบาปของตลอด1 ปีของคนอิสราเอลทั้งหมดที่ผ่านมา 이제 그 피를 가장 그 성막 안에 있는 지성소 앞에 가서 แล้วก็เข้าไปข้างในที่เรียกว่าวิสุทธิสถานด้านในครับ 그 속지소 위에 이제 피를 뿌림으로써 แล้วเข้าไปด้านในสุดเนี่ยก็นำเอาเลือดไปโปรยบนพระที่นั่งกรุณานั่นเอง 그 온 회중의 죄를 다 씻었습니다. แล้วทำการลบล้างความบาปผิดของประชาชนในตอนนั้นทั้งหมด 성경 뭐라고 말하냐면 พระคัมภีร์บอกว่า 이런 것은 하늘에 있는 것의 모형이라고 했습니다. อันเนี้ยเป็นเพียงแค่แบบจำลองของสิ่งที่อยู่บนสวรรค์ 이 땅에서 아무리 그런 방법으로 죄를 썼다 할지라도 ไม่ว่าจะพยายามลบล้างด้วยวิธีไหนบนโลกนี้ 이 땅에 있는 것은 모형이었기 때문에 แต่บนโลกนี้เป็นแค่แบบจำลอง 정말 우리의 죄를 완벽하게 칠 수 없었습니다. ก็ไม่สามารถที่จะลบล้างบาปเราได้อย่างสมบูรณ์แบบ 우리의 죄가 진정으로 씻어지는 것은 การที่บาปเราจะถูกลบล้างได้อย่าง 하늘에 หมด 있는 그 성막에서 우리의 죄를 씻어야 되기 때문에 อย่างแท้จริงนั้นก็บนแผ่นดินสวรรค์บนแท่นบูชา 더 ข้างบน 크고 온전한 그런 제물이 필요했습니다. จึงต้องมีเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แบบและใหญ่ยิ่ง 그래서 하늘에서 내려온 제물이 ซึ่ง 있었는데 ก็มีเครื่องบูชานั้นที่ลงมาจากฟ้าสวรร 바로 ค์ 예수님이라는 것입니다. ที่เราเรียกกันว่าพระเยซู 예수님이 이 땅에 오신 것은 ที่พระเยซูลงมาบนโลกนี้ 우리의 죄를 위해서 오신 ก็ 것입니다. ลงมาเพื่อบาปของเรา 죄에서 우리를 구원할 자로 오셨습니다. มาเพื่อที่จะเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา 어떤 방법으로? ด้วยวิธีไหนครับ 양이나 그 염소처럼 죽어서 그 피를 흘려서 죄를 씻어 주려고 오신 것입니다. วิธีเดียวกันกับแพะหรือแกะเหล่านั้นคือรับบาปแล้วก็ล้างบาปนั้นแทน 자, 예수님이 이제 30살이 되셨을 เพราะ 때 พระเยซูอายุครบ30 ปี 세례 요한을 찾아갔습니다. พระเยซูก็ได้ไปหายอนผู้ให้บัพติศมา 왜 그러면 세례 요한은 바로 인류의 마지막 대제사장이었어요. เพราะว่ายอนในตอนนั้นคือมหาปุโรหิตคนสุดท้ายของโลกนี้ในตอนนั้น 그 율법에 의하면 제사장은 30살이 되었을 때 제사장 그 업무를 할 수가 있었습니다. และตามกฎบัญญัติแล้วจะต้องอายุ30 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปถึงจะสามารถทำหน้าที่ได้ 그래서 예수님은 세례 요한이 30살이 될 때까지 기다린 것입니다. พระเยซูได้รอจนกว่ายอนเนี่ยจะอายุ30 ปี 그래서 예수님은 30살이 된 이
이제 세례 요한을 찾아갔습니다. แล้วตอนที่พระเยซูอายุครบ30 ปีก็ได้ไปหายอน 인류의 모든 죄를 감당하기 위해서는 เพื่อที่จะแบกรับความผิดบาปของโลกนี้ทั้งหมดเอาไว้ 인류의 모든 사람을 찾아가야 되는 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าจะไปหาทุกคนในโลกนี้ 인류의 대표자인 세례 요한에게만 가면 แต่ 되었습니다. ไปหาแค่คนเดียวคือตัวแทนของคนบนโลกนี้คือยอห์นผู้ให้บัพติศมา 예수님 และ 말씀하셨습니다. พระเยซูก็บอกครับ 내가 진실로 너에게 말하는 여자가 낳은 자 중에 세례연보다 큰 이가 일어남이 없도다. เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าในบรรดาคนซึ่งเกิดจากผู้หญิงมานั้นไม่มีผู้ใดใหญ่กว่ายอห์นผู้ให้รับบัพติศมา 여자가 낳은 자 중에 제일 크다는 얘기는 หมายความว่าจากคนที่เกิดมาจากผู้หญิงเนี่ยยอห์นใหญ่ที่สุด 예수님 여러분도 다 여자에게서 ทุก 태어났죠. คนเราก็เกิดมาจากผู้หญิงทั้งนั้นใช่ไหมครับ 바로 세례 요한은 모든 인류의 대표자였고 ยอห์นเนี่ยเป็นตัวแทนของคนบนโลกนี้ทั้งหมด 모든 아담의 후손의 대표자였고 เป็นตัวแทนของลูกหลานอาดัมทั้งหมด 모든 죄인의 대표자였기 หรือตัว 때문에 แทนของคนบาปทั้งหมดนั่นเอง 바로 예수님은 세례 요한에게 가서 พระเยซูได้ 세례를 받고자 พระเย 하셨습니다. ซูได้ไปหายอห์นแล้วก็เพื่อไปรับบัพติศมาจากยอห์น 그래서 예수님께서 세례 요한에게 그 세례를 받으실 때 안수를 받은 것입니다. แล้วตอนนั้นพระเยซูได้ทำการรับบัพติศมาโดยให้มือวางให้ยอห์นวางมือบนหัว 예, 그 세례를 받았을 때 무슨 일이 ตอน 일어났습니까? ที่วางมือบนหัวเกิดอะไรขึ้น 인류의 모든 죄가 누구에게 คือ 넘어갔습니까? ความบาปทั้งหมดของมวลประชาชาติทั้งหมดย้ายไปอยู่ที่ไหนครับ 예수님에게 ที่ 넘어갔습니다. พระเยซูนั่นเอง 그래서 세례 요한은 그 다음날 무슨 얘기를 했습니까? วันถัดมาวันรุ่งขึ้นยอห์นก็เลยพูดขึ้นมาว่า 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 จ 양이라고 งดู 했습니다. พระเมสสโปรดกของพระเจ้าผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย 우리는 아무것도 하지 않았지만 ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย 우리를 대신해서 세례 요한이 แต่ยอห์นนั้นเป็นตัวแทนพวกเรา 예수님에게 죄를 넘겨서 ทำการย้ายบาปนั้นให้กับพระเยซู 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양. แล้วก็พูดว่าจงดูพระเมสสโปรดกของพระเจ้าผู้ทรงรับความผิดบาปของ 예, โลกไป 세상 เสีย 죄는 어떤 죄를 แล้ว 말합니까? บาปของโลกนี้หมายถึงอะไร 아담 때부터 인류가 망할 때까지 모든 인류의 죄를 ตั้ง 말하고 แต่ 있어요. อาดัมจนสิ้นสุดของโลกนี้คนความบาปของโลกนี้ทั้งหมด 바로 우리의 죄를 예수님께서 짊어지셨습니다. ซึ่งพระเยซูก็ได้แบกบาปของเราแบบนั้น 자, 예수님께서 십자가에 피 흘리시면 마지막 하신 말씀이 뭐였죠? ตอนหลังสุดเลยตอนที่พระเยซูได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนหลังเลือดอยู่บนนั้นคำสุดท้ายที่พระเยซูพูดก็คืออะไรค 다 รับ 이루었다는 พูด 말씀. ว่าสำเร็จแล้ว 그 말은 무슨 이야기죠? ซึ่งแปลว่าอะไรครับ 예수님 흘리신 피로 세상 모든 죄를 영원히 온전하게 씻었다는 것을 말하고 있습니다. แปลว่าโดยพระโลหิตของพระเยซูนั้นได้ไถ่ล้างความบาปทั้งหมดของโลกอย่างสมบูรณ์แล้ว 그래서 히브리서 9장 12절에는 ในพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่ 9 ข้อที่ 12 จึงบอก 염소와 ว่า 송아지 피로 아니오 오직 자기 피로 영원한 속죄를 이루사 단번에 성소에 들어가셨느니라 พ 그랬습니다. ระองค์เสด็จเข้าไปในวิสุทธิสถานเพียงครั้งเดียวแล้วพระองค์ไม่ได้ทรงเอาเลือดลูกแพะหรือลูกวัวเข้าไปแต่ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เข้าไป 영원한 속죄라는 것은 บอกว่าไถ่บาปชั่วนิรันดร์ 과거, 현재, 미래를 다 포함한 것입니다. ชั่วนิรันดร์นั้นหมายถึงอดีตปัจจุบันและอนาคตรวมทั้งหมดอยู่ในนั้น 우리의 죄를 영원히 씻으시고 ได้ไถ่บาปของมนุษย์เราที่ชั่วนิรันดร์ 부활하셔서 แล้วได้ทรงฟื้นขึ้น 그 피를 가지고 แล้วดำเอาโลหิตนั้น 하늘에 있는 참 성막에 들어가셔서 ขึ้นไปบนฟ้าสวรรค์ซึ่งเป็นพระพาของแท้ 그 속죄소 위에 그 피를 바르셨어요. แล้วก็นำเอาเลือดไปทาบนแท่นบูชาข้างบนนะ 그것은 무엇을 의미하는 ซึ่งนั่น 거냐면 กำลังหมายถึงอะไร 인류의 죄가 영원히 온전하게 씻어졌다는 หมาย 것을 ความว่าบาปของมวลประชาชาติทั้งหมดได้ถูกลบล้างชั่วนิรันดร์แล้ว 우리의 죄가 영원히 씻어진 บา 것입니다. ปของเราจึงได้ถูกลบล้างชั่วนิรันดร์ 자, 여러분 이 이야기는 เรื่องนี้ทั้งหมดนี้ 다음 ขอภาพถัดไปเลยนะครับ ถัดไปครับ 네, 더 ไป 없습니까? ถัดไปอีกครับ 시간이 다 됐다고 빨리 끝내라고 하는 것 สง 같습니다. สัยบอกเวลาไม่ค่อยมีแล้วพอได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ 예, 제가 이제 한 가지만 더 말씀을 좀 ผมอยาก 드립니다. จะบอกเป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งครับ 우리의 죄를 예수님께서 영원히 사해 พระเย 주셨는데 ซูเนี่ยไถ่บาปของพวกเราให้ชั่วนิรันดร์ครับ 이게 중요한 게 하나가 있죠. แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญ 이제 하나님의 판결이 우리에게 내려왔습니다. การพิพากษาการตัดสินของพระเจ้าเนี่ยมาถึงเราแล้ว
이 한 구절만 더 ลอง 읽겠습니다. ดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับ 로마서 3장 ในพระคำโรมบทที่ 23절 3 ข้อที่ 23 นะครับ 24절입니다. 23 และ 24 자, 로마 3장 23절 24절을 한번 다 같이 โรมบท 보시겠습니다. ที่ 3 ข้อที่ 23 และ 24 ด้วยกันนะครับ 자, 한번 다 같이 읽어보겠습니다. จะลองอ่านร่วมกันครับ 모든 사람이 1 2 3 เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงพระกรุณาให้เขาเป็นผู้ชอบธรรม โดยไม่คิดมูลค่า โดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้ว 자, 이것은 하나님의 판결이라고 얘기를 นี่คือ 합니다. คำตัดสินพิพากษาของพระเจ้า 예, 저는 한국 사람입니다. ผมเป็นคนเกาหลี 여러분은 태국 사람입니다. ทุกท่านเป็นคนไทย 그렇죠? ใช่ไหมครับ 근데 제가 미국에 갔는데 สมมติว่าผมไปที่อเมริกา 미국에 가니까 한국 사람, 또 태국 사람, 또 미얀마 사람, 아프리카 사람, 유럽 사람 많은 사람을 만났습니다. ไปที่อเมริกาจะเจอคนหลายชาติมากเลยครับ มีทั้งคนเกาหลี คนไทย คนจากแอฟริกา คนจากพม่าคือเยอะแยะมากมายเลย 예, 여기 많이 나오죠. ใช่ไหมครับ มีหลายชนชาติอยู่ที่นั่น 제가 만난 사람들이에요. นี่คือกลุ่มคนที่ผมเจอทั้งนั้นที่นั่น 그래서 제가 이제 그 사람들 만났는데 ตอนที่ผมเจอคนเหล่านี้ 그 사람들이 다 원하는 게 있었어요. ทุกคนเขามีสิ่งที่เขาต้องการ 이걸 원했어요. เขาต้องการสิ่งนี้ 미국 여권, คืออยากได้พาสปอร์ตอเมริ 미국 กา 시민권. อยากได้เป็นถิ่นที่อยู่อเมริ 요즘 กา 이거 없으면 쫓겨나요. เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับถ้าไม่มีอันนี้จะโดนไล่ออกแล้ว 이것을 딱 받으면 แต่ถ้าได้ใบนี้เมื่อไหร่ 그 순간부터 ตั้งแต่ตอนนั้น 미국 사람이에요. คือกลายเป็นคนอเมริกา 예, 저처럼 눈이 찢어지고 ไม่ว่าจะตาฉีกเหมือนผม 예, 김치 잘 먹고 กินกิมจิเก่ง 딱 봐도 한국 사람인데 ดูยังไงก็คนเกาหลี 저 여권을 딱 가지고 แต่ 있으면 เมื่อเรามีหนังสือเดินทางเล่ม 저는 นี้ 한국 사람, 미국 사람. ผมเป็นคนเกาหลีหรือคนอเมริกาครับ 예, 미국 사람이에요. ใช่ครับก็จะกลายเป็นคนอเมริกา 예, 저는 미국 시민이에요. ผมจะกลายเป็นประชากรของอเมริกา 미국말 잘 못해도 ถึงแม้ว่าผมจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งก็ตาม 예, 맥도날드 별로 안 좋아해도 ถึงแม้ผมจะไม่ได้ชอบกินแมคโดนัลด์ก็ตาม 예, 저 여권만 있으면 แต่เพียงแค่ผมมีพาสปอร์ตเล่มนี้ 미국 사람이에요. ก็ถือว่าผมเป็นคนอเมริกา 자, 태국 사람 있어요. สมมติว่ามีคนไทย 근데 미국 가서 저 미국 시민권을 얻었어요. แล้วคุณไปที่อเมริกาแล้วคุณได้คุณได้ใบพาสปอร์ตนี้มา 그럼 그 사람 태국 사람, 미국 사람? ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าเขาได้กลายเป็นคนอเมริกาหรือยังเป็นคนไทยอยู่ครับ 예, 미국 사람이에요. แปลว่าเป็นคนอเมริกาแล้ว 그런데 이제 방학이 돼서 สมมติว่าปิดเทอม 태국에 놀러 왔어요. เราก็มาเที่ยวที่ไทย 두리안 실컷 먹고 เราก็กินทุเรียนเต็มที่เลย 똥냥뚱 กิ 실컷 นต้ม 먹고 ยำกุ้งเต็มที่เลย 태국 음식을 너무 많이 กิน 먹었어요. อาหารไทยเยอะแยะ 이제 그리고 이제 다시 미국에 가려고 แล้วก็ 하니까 จะบินกลับไปที่อเมริกา 외국인은 왼쪽, เขาบอกคนต่างชาติแถวนี้ 미국 사람은 오른쪽. คนอเมริกามาทางนี้ด้านขวา 그럼 어디로 가야 돼요? 여권 가지고. ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปทางแถวไหนครับ มีพาสปอร์ตเล่ม 미국에서 นี้ 두리안 너무 많이 먹었는데 เฮ้ยแต่เรากินทุเรียนมาเยอะเลยนะ 뭐 두리안 냄새 가득 โอ้ย 나는데 มีกลิ่นทุเรียนติดตัวด้วย 똥냥뚱 많이 먹었는데 โอ้ยกินต้มยำกุ้งมาเยอะเลย 나 저기 태국 사람이야. โอ้ยเราเป็นคนไทยอยู่ 그래서 외국인 줄였습니까? แล้วไปต่อแถวคนต่างชาติเหรอครับ 맞습니까? ใช่หรือเปล่าครับ 아니에요. ไม่ใช่ 미국 여권 있으면 미국 시민. เรามีพาสปอร์ตอเมริกาหมายความว่าเราเป็นคนอเมริกา 맞습니까? ใช่หรือเปล่าครับ 예. 예, 딱 봐도 태국 ใช่ครับ 사람이고 หน้าตานี่ดูยังไงก็คนไทย 태국 사람 냄새도 나고 มีกลิ่นคนไทย 예, 누가 봐도 태국 ไม่ว่าใคร 사람이지만 มองก็มองว่าคนไทยชัด 여권이 미국 여권 있으면 ๆ แต่ถ้ามีพาสปอร์ตอเมริกา 미국 시민이에요. เขาก็จะบอกว่านั่นคือคนอเมริกา 맞습니까? ใช่หรือเปล่าครับ 예. 여러분 천국에는 ที่เรียกว่าสวรรค์เนี่ยนะครับ 여권이 있어야 돼요. ต้องมีพาสปอร์ตแบบนั้น 천국 시민 여권. คือเป็นประชากรสวรรค์นั่นเอง 여러분 여권 있어요? แล้วพวกเราล่ะครับมีไหมครับพาสปอร์ตแบบนั้น 여러분 시민권, 천국 시민권 있어요? เราเป็นประชากรของแผ่นดินสวรรค์กันหรือเปล่าครับ 예. 죄인 신분에서 의인 신분으로 바뀐 그런 증명이 있어요? มันมีหลักฐาน
ที่บอกว่าจากที่เราเคยเป็นคนบาปแล้วเป็นคนชอบธรรมไหมครับ 예, 있어요. มี 그 요건이 뭡니까? 우리 신분이 바뀐 새로운 เรา 신분으로 มี 바뀐 หลักฐานนั้นเรามีพาสปอร์ตเล่มนั้นอะไรครับ 로마서 3장 23절 หลักฐาน 24절. ที่เขียนไว้ในโรมบทที่3ข้อที่23 24ตรงนี้ 원래는 태국 사람인데 บอกว่าใช่เธอเป็นคนไทยจริง ๆ เป็นคนไทย 미국의 이런 법에 의해서 이제 미국 시민이 되었다. แต่ว่าด้วยอย่างนี้อย่างนี้เธอจึงกลายเป็นคนอเมริกาแล้ว 그런 것처럼 เหมือนกันเลยครับ 우리가 원래는 ใช่ 죄인이다. เธอเป็นคนบาป 그러나 이제 예수님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻었다. แต่เพราะพระเยซูที่ถูกได้ไถ่บนไม้กางเขนนั้น ได้ทำให้เป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่าแล้ว 우리의 신분이 바뀌었습니다. แปลว่าเราเปลี่ยนสถานะแล้วนั่นเอง 죄인의 신분에서 จากสถานะเป็นคนบาป 의인의 신분으로 กลายเป็นสถานะคนชอบธรรม 이 천국에 들어가려고 하는데 ก็พอเราจะเข้าสวรรค์ 이민청이 있어요. มันก็มีตอมใช่ไหมครับ 죄인은 왼쪽, คนบาปทางซ้าย 의인은 오른쪽. คนชอบธรรมทางขวา 내가 나를 보니까 죄인이에요. เราดูตัวเราเราคนบาปนี่ 성격도 นะ 더럽고 โอ้ยนิสัยก็เลวมากเลย 나쁜 생각도 많이 โอ้ 하고 คิดก็ไม่ดี 냄새도 죄인 냄새 โอ้ 나고 กลิ่นก็กลิ่นไอคนบาปชัด 느낌도 ๆ 죄인이고 ความรู้สึกก็คนบาปชัด 그래서 죄인 줄 했습니까? ๆ แล้วก็เลยไปต่อแถวคนบาปหรือเปล่าครับ 아니면 의인 줄 หรือไป 했습니까? ต่อแถวคนชอบธรรมครับ 예, 이제 새로운 신분이 ใช่ 나왔어요. ครับเพราะว่าเรามีสถานะใหม่แล้ว 이 말씀이 바로 이 새로운 เพราะพระ 신분이에요. คัมภีร์บอกสถานะใหม่ของเราเอาไว้แล้ว 이 말씀에 의하면 우리가 이제는 의인이 ตาม 되었다. พระคัมภีร์นี้เลยจะเห็นว่าเราเป็นคนชอบธรรมไปแล้ว 이제는 여러분의 생각과 느낌과 그 어떤 것도 의지하지 말고 ไม่ใช่ติดตามความรู้สึกความคิดหรืออะไรอื่นๆใด 중요한 것은 기록된 하나님의 ที่ 말씀이라는 สำคัญคือพระคำของพระเจ้าที่บันทึกไว้แล้ว 여러분 제가 오늘 가늠 중에 잡힌 여자의 얘기를 วัน 했는데 นี้ผมได้พูดถึงหญิงที่ถูกจับฐานล่วงประเวณีครับ 예. 이 여자가 정말 어떻게 하면 그 마음에 기쁨과 감사로 가득 찼습니까? ผู้หญิงคนนี้เขาเต็มไปด้วยความขอบคุณและความยินดีได้ยังไงครับ 바로 그 여자의 모든 죄를 예수님이 영원히 사하신 사실을 그 여자가 발견하게 เพราะว่า 됐다. ผู้หญิงคนนี้ได้ค้นพบว่าพระเยซูได้แบกบาปและล้างบาปให้กับผู้หญิงคนนี้ทั้งหมดนั่นเอง 나도 너를 정죄하지 아니하노니 เราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกัน 내가 너의 죄를 다 가져갔어. แปลว่าเราได้เอาบาปของเธอไป 너는 ทั้งหมด 죄가 แล้ว 없어. เธอไม่มีบาป 너는 이제 의로워. เธอชอบธรรมแล้ว 너는 이제 เธ 깨끗해. อสะอาด 그 얘기를 한 거예요. พระเยซูพูดแบบนั้น 그 여자의 마음이 기쁨과 감사로 가득 채웠어요. ใจของผู้หญิงคนนี้เต็มไปด้วยความดีใจและความขอบคุณ 여러분 어떻게 하면 죄를 이길 수가 ทุ 있습니까? กท่านครับทำยังไงถึงจะชนะบาปได้ 의롭다 하신 하나님의 말씀을 받아들이고 เมื่อตอนที่เราได้รับพระคำของพระเจ้าที่บอกว่าเราชอบธรรม 우리를 정말 깨끗하게 하고 거룩하게 하신 예수님의 그 보혈을 믿는 믿음을 가질 때 แล้วเมื่อตอนที่เราได้มีความเชื่อในพระโลหิตของพระเยซูที่ได้ทำให้พวกเราได้สะอาดและกลายเป็นคนชอบธรรม 이미 여러분은 정말 죄를 이길 수 있는 면역을 가진 것이고 เราเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันที่จะชนะความบาปแล้ว 세상의 유혹을 이길 수 있는 힘을 가진 เรา 것이고 มีพลังที่จะเอาชนะสิ่งยั่วยวนในโลก 정말 여러분 삶이 기쁨과 감사와 행복으로 가득 채워지시게 되길 바랍니다. ผมหวังว่าชีวิตของทุกท่านจะเต็มไปด้วยความขอบคุณและความสุขแบบนั้นครับ 예, 여기까지 말씀을 전하도록 วันนี้ 하겠습니다. ก็เท่านี้นะครับ 수고하셨습니다. 기도드리겠습니다. ขออธิษฐานร่วมกันครับ 하나님 아버지 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาครับ 이번에 이런 정말 태국교회로 인도하셔서 우리가 하나님 말씀을 나눌 수 있어서 감사드리고 ขอบคุณที่ครั้งนี้มีโอกาสได้แวะเยี่ยมคริสตจักรในประเทศไทยและมีโอกาสได้แบ่งปันพระคำร่วมกัน 우리의 죄를 써주신 예수님 พระเยซูผู้ทรงได้ไถ่บาปของเรา 우리를 거룩하게 하신 예수님 พระเยซูผู้ทรงทำให้เราบริสุทธิ์ 그 예수님을 우리의 구주로 영접할 수 있어 감사드리고 ขอบคุณที่พวกเราได้ต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยช่วยให้รอดของเรา 우리가 이런 복음을 전할 수 있고 복음을 섬길 수 있어 감사드립니다. ขอบคุณที่พวกเราสามารถที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐนี้ได้และปฏิบัติข่าวประเสริฐ 이 นี้ 태국의 많은 형제자매들 허락하신 주님 앞에 ขอบคุณที่ 감사드리고 พระองค์ทรงให้อนุญาตให้พี่น้องสมาชิกมากมายในประเทศไท 아직까지 ย 복음을 듣지 못한 많은 사람들을 정말 이 태국교회 형제자매들을 통해서 구원하시기를 정말 주님은 기뻐하실 줄 믿습니다. ผมเชื่อว่าพระองค์จะทรงพอพระทัยและดีใจมากๆกับการที่จะให้คนอีกมากมายที่ยังไม่ได้รับความรอดได้รับความรอดโดยผ่านทางพี่น้องสมาชิก 교회를 힘있게 하시고 ขอพระองค์ทรงทำให้คริสตจักรนั้นมีพลัง 날마다 구원받는 새로운 사람들로 더해질
지도록 주님이 인도해 และทำให้ 주옵소서. ทุกๆ ปีนั้นมีคนใหม่ๆ เกิดขึ้นในคริสตจักรเรื่อยๆด้วยครับ 주님께서 이런 귀한 시간을 허락하신 걸 감사드리고 ขอขอบคุณที่พระองค์ทรงให้ชั่วโมงเวลาที่มีค่าสำหรับพวก 예수님 เรา 이름으로 อธิษฐาน 기도드렸습니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน 예, 감사합니다. ขอบคุณครับ